ฟังอย่างฟังลำโพงหมดแล้วเปิดลำโพงเลยนะเพราะน่าเราบอกว่านั่นแล้วกันว่าฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3ได้ยินเนาะโอ้สหายท่านอูได้ยินบ่เนาะเจ้าได้ยินดีท่านประธานเชิญเลยเจ้าได้ยินเนาะ Yes, we can เจ้า hear เข้า you. ใจ Everything fine? สวัสดีบรรดาท่านเรียนท่านศาสตราจารย์ดร. ฮันส์แน่อาจารย์ฮับเซิร์นจากมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และกฎหมายแรกๆสสเยอรมันที่นับถือบรรดาท่านนักสัมภากรท่านยิงและท่านทรายที่นับถือและหักแพงข้าพเจ้าพอธนงศรศรีบุญเฮืองว่าการหัวหน้าศูนย์ข้อมูลข่าวสารและฝึกฝนต่างหน้าให้คณะรับผิดชอบจัดกองประชุมชุดสัมมนาวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเศรษฐกิจตลาดสังคมบทเรียนจากประสบการณ์ของสสเยอรมันเมื่อนี้ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้ร่วมกับบรรดาท่านคณะกรมคณะสถาบันค้นคว้าบรรดานักค้นคว้าภายในสถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินักค้นคว้าจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงพลังงานและบแฮกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าสถาบันค้นคว้านโยบายการพัฒนากระทรวงแผนการและการลงทุนคณะบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติกระทรวงเกษตรกรรมและป่าไม้พวกเขาได้มีโอกาสร่วมกับอาจารย์และนักเชี่ยวชาญที่ต่างหน้าจากมูลนิธิฮันไซเดนสสเยอรมันร่วมกันจัดกองประชุมสัมมนาวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเศรษฐกิจตลาดสังคมขึ้นจุดประสงค์ของกองประชุมแม้นเพื่อเฮ็ดให้นักสมรกรมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจตลาดสังคมพวกเขาได้จัดสัมมนาสำเร็จแล้วจำนวน7หัวข้อในมื้อนี้พวกเขาจะได้สืบต่อหัวข้อที่8เกี่ยวกับการล้มเหลวของตลาดในนโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศวิทยาซึ่งทั้ง8หัวข้อนี้ล้วนแล้วเป็นบทเรียนที่มีความสำคัญสามารถช่วยเป็นข้อมูลและบทเรียนให้แก่บรรดาท่านในการค้นคว้าการกำหนดนโยบายพัฒนาและเพื่อเป็นการเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันระหว่างอาจารย์กับนักสัมมนากรและนักสัมมนากรด้วยกันในกองประชุมครั้งนี้บรรดาท่านจะได้รับฟังการบรรยายจากท่านศาสตราจารย์ดร. ฮันส์แฮอาจารย์ฮับเซิร์นจากมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และกฎหมายแรกๆสสเยอรมันเกี่ยวกับการล้มเหลวของตลาดในนโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศนอกนั้นพวกเขายังจะได้รับฟังการนำเสนอบทเกี่ยวกับการปรับตัวต่อสภาพการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศกรณีศึกษาเมืองปากซองแบ่งจำปาสักจากการสมบัติแสงดาราห้องแผนกค้นคว้านโยบายเศรษฐกิจสังคมสถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินอกจากนั้นบรรดาท่านผู้เข้าร่วมทั้งหมดจะได้แลกเปลี่ยนคำคิดคำเห็นแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนบทเรียนซึ่งกันและกันเพื่อนำเอาบทเรียนดังกล่าวนั้นเข้ามาหมุนไส้เข้าในเวียกงานตัวจริงให้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลสูงหลังจากกองประชุมสัมมนาสำเร็จพวกเขาจะได้สั่งรวมบรรดาบัญชีรายชื่อผู้ที่เข้าร่วมกองประชุมสัมมนานับแต่ครั้งที่1หาครั้งที่8แล้วพวกเขาจะออกใบยั่งยืนการเข้าร่วมให้จะส่งให้บรรดาทานตามภายหลังบรรดาทานที่นับถือและฮักแพงข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าชุดของประชุมสัมมนาวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจตลาดสังคมบทเรียนของสสเยอรมันจะนำเอาความรู้ประสบการณ์บทเรียนถอดถอนได้เพื่อเป็นบอนอิงประกอบส่วนเข้าในการค้นคว้ากำหนดทิศทางทฤษฎีและพฤติกรรมของบรรดาทาน
ในการเสริมสร้างพื้นฐานกลไกเศรษฐกิจตลาดตามทิศสังคมนิยมของสปป.ลาวของพวกเขาข้าพเจ้าหวังอย่างยิ่งว่าบรรดาท่านจะพร้อมกันเอาใจใส่เข้าร่วมและค้นคว้าประกอบคำคิดคำเห็นอย่างโกงไปโกงมาเพื่อเฮ็ดให้กองประชุมของพวกเขาในมื้อนี้เต็มไปด้วยเนื้อในที่เป็นประโยชน์มีทั้งบรรยากาศมีความสามัคคีฮักแพงและแลกเปลี่ยนบทเรียนซึ่งกันและกันท้ายนี้ขอแสดงความขอบใจอย่างสูงมายังมูลนิธิฮันไซเดนพิเศษแมนผ่านดร.อักเซนนอยเบิร์ตผู้ต่างหน้าประจำมูลนิธิฮันไซเดนประจำประเทศไทยและประเทศลาวที่ได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเพื่ออำนวยความสะดวกทางด้านวิชาการและงบประมาณให้แก่การเคลื่อนไหวเวียกงานร่วมมือของศูนย์ข้อมูลข่าวสารและฝึกอบรมตลอดมาและหวังอย่างยิ่งว่าจะได้รับการร่วมมือช่วยเหลือจากอีกในโอกาสต่อไปขอขอบใจมายังทานศาสตราจารย์ดร.ฮันกับแพทย์ที่เสียสละเวลาให้เกียรติมานำเสนอบทเรียนให้แก่กองประชุมชุดสัมมนาวิทยาศาสตร์ทางออนไลน์ของพวกเขาขอขอบใจมายังทานอุสวรรค์เทียงเทพวงศาว่าการหัวหน้าสถาบันค้นคว้านโยบายเศรษฐกิจสังคมสถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจสังคมแห่งชาติที่ได้ยืนเคียงบ่าเคียงไหลช่วยเหลือศูนย์ข้อมูลข่าวสารมาโดยตลอดและขอขอบใจมายังทานนางนาวิดามโนธรรมผู้ประสานงานโครงการที่ได้เอาใจใส่ปฏิบัติหน้าที่ของพวกหน้าที่ของตนในการพัวพันประสานงานเวียกงานของสองฝ่ายให้รุ่งเรืองเป็นอย่างดีซึ่งเป็นการช่วยเหลือทั้งหมดของบรรดาท่านที่ได้กล่าวมานั้นได้เฮ็ดให้กองประชุมสัมมนาวิทยาศาสตร์ทางออนไลน์ของพวกเขาได้รับผลสำเร็จเป็นก้าวๆมาขอขอบใจบรรดาประธานนักสัมมนากรท่านยิงท่านทรายทั้งหมดที่ได้ให้เกียรติเข้าร่วมสุดสัมมนาในครั้งนี้และทั้งผ่านมาและขออวยพรไซอันประเสริฐให้บรรดาท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานของบรรดาท่านอวยพรของประชุมจงประสบผลสำเร็จต่อไปนี้ข้าพเจ้าขอมอบเวทีสุดสัมมนาสุดนี้ให้แก่ทานอู่สวรรค์เพียงเทพวงศาหัวหน้าสถาบันค้นคว้านโยบายเศรษฐกิจสังคมสถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินรายการและก็เป็นผู้กล่าวปิดของประชุมในกองประชุมของพวกเขาในมื้อนี้ขอขอบใจ ขอบใจท่านประธานกองประชุมข้าพเจ้าอุศวรรณเทียงเทพวงศามีความรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจอีกทีหนึ่งที่ได้เข้าร่วมกองประชุมสัมมนาในมื้อนี้ก็ถือว่ามีความรู้สึกตื่นเต้นพอสมควรว่าถือว่ากองประชุมในมื้อนี้พวกเราก็ถือว่าเป็นกองประชุมครั้งสุดท้ายของชุดสัมมนาในครั้งนี้ครับพวกเราได้ดังที่ทั้งประธานเพิ่นได้เสนอมาพวกเราได้เฮ็ดมา8ชุดซึ่งว่าเป็นพวกเราได้นำเสนอบรรดาหัวข้อที่สำคัญที่เกี่ยวพันกับระบบกลไกเศรษฐกิจตลาดสังคมโดยเฉพาะพวกเราได้เรียนบทเรียนจากทางสสเยอรมันนะอยู่ใน8บทถึงว่ามันบ่ครบทุกสาขาของระบบกลไกเศรษฐกิจตลาดสังคมก็ตามแต่ว่าพวกเราได้ยกปัญหาที่สำคัญขึ้นมาซึ่งมื้อนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญหลายต่อปัญหาที่เกิดขึ้นจากว่าความล้มเหลวถ้าว่าการบริหารจัดการหรือการวางแผนอยู่ในระบบกลไกเศรษฐกิจตลาดของพวกเราหากบ่เฮ็ดได้ดีมันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมขึ้นแนวใดเนาะฉะนั้นพวกเราจะได้รับฟังบทเรียนของกรณีศึกษาของสหพันธ์เยอรมันนะซึ่งทางศาสตราจารย์ดร.แฮจะเป็นผู้นำเสนอเนาะนอกจากนั้นพวกเราก็มีบทค้นคว้าน้อยอันนึงซึ่งสถาบันค้นคว้านโยบายเศรษฐกิจสังคมพวกเราก็ได้เคยค้นคว้าผลกระทบการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศและการปรับตัวเข้าในระบบในสภาพการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศพวกเราจะเฮ็ดขึ้นได้กรณีศึกษาของพวกเรามันอยู่ทางภาคใต้เนาะข้าพเจ้าหวังว่ากองประชุมในมื้อนี้จะเป็นกองประชุมที่สำคัญประกอบส่วนเข้าในการค้นคว้าให้แก่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแขนงการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะแม้การกำหนดนโยบายที่ติดตามการพัฒนาตามกลไกเศรษฐกิจตลาดนี้ควร
มีความระมัดระวังอันใดเป็นพิเศษที่จะบ่ส่งผลสะท้อนให้แก่สิ่งแวดล้อมเนาะรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศพวกเขาจะควรมีการแก้ไขและปรับตัวในใดและพวกเขาควรจะมีการกำหนดนโยบายอย่างระมัดระวังขึ้นในใดเนาะฉะนั้นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานั้นข้าพเจ้าก็ขอเชิญท่านProfessor ดร.แฮนำเสนอบทของผู้เพิ่นเกี่ยวกับเรื่องเอิ้นว่าบทที่ปรากฏการณ์ปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากการดำเนินเศรษฐกิจอยู่ในกลไกเศรษฐกิจตลาดของกรณีศึกษาของสสเยอรมันเจ้าขอเชิญท่าน Professor ดร.แฮSo, thank you very much for this nice introduction. Yeah, thank you very much for this nice introduction. And I'm happy to give now this last lecture. And thank you for listening to so many lectures I have given. And I hope I could stimulate some debates. And also, of course, would like to thank the organizers in Laos, which made this possible. And of course, I'm also happy that the Hans Seidel Foundation supported that. So today we discuss important topic, nature and ecology. I just go to upload my PowerPoint. So, can you see it? Yeah. Yeah. Maybe not in Ja, genau dort erstmal und dann Fun. Okay, let's again. Ja, terus machen Sie nochmal in volle Screen. Ich glaube, das muss gehen jetzt. Full screen. Ja. Genau. Okay, can you see now? Ja. Okay, so today we have, as was mentioned, nature and ecological policies. And I have the following structure in my talk. First, I will give an overview about the ecological crisis. And I can promise you this is relatively shocking. So what is the situation of the world when we look at the ecological dimension? Then the second point is I would not say that the market economy is responsible for these ecological problems, but I think what we have to accept, the market mechanism is not able to remedy the problems. So we need actually government interventions to save the nature and to come to a sustainable economy. Then I will, in the next part, I come to the ecological policy in Germany. And finally, I will speculate a little bit whether this ecological crisis will lead to a new type of capitalism, a new type of economic system, probably, or a new type of social market economy. So I start with the ecological situation, the ecological crisis. And just I would like to present some facts which I think are important to understand the situation. So we all know that we have global warming, and maybe one of the best sources is this from United Nations, this Intergovernmental Panel on Climate
change. So all leading scientists in the field take part in this panel, and the results are based on this scientific research. So, so when we compare the increasing temperature, so we can find out that global warming is 1.09 degrees centigrade. That means when we compare the situation today with the situation, let's say 1850 or 1800, before industrialization started, we have more or less 1 degree global warming. And the shocking point is when we go on to issue CO2, which is the gas which creates global warming. So if we continue another 11 years with the emissions from 2020, global warming will be 1.5 degrees. And if we go on 32 years, global warming will be over 2 degrees centigrade. So this shows that we are very quickly moving to substantial further increasing temperature in the world. What are the effects of global warming when we listen to the scientists? And I think we can already now, with only 1% increase, we already now can feel very clearly the effects. So the effects are severe droughts and the danger of famines, severe heat waves. So we had that in Europe. This was the warmest summer since it was measured, the temperature was measured, the warmest summer and one of the summers with not much rain. We have to expect stronger hurricanes and strong floods. Think about the situation in Pakistan, in Germany, in Switzerland, in the Alps, the mountains, the glaciers disappear within 20, 30 years. And so we have substantially increasing sea levels. And we have the danger of so-called tipping points within the next decade even. Tipping points means that at a certain point, cumulative ecological effects can happen. For example, that suddenly big areas don't have any water any longer and people cannot live any longer in that areas. So we have these tipping points are also very worrying for many scientists because they can really lead to catastrophic short-term developments. So let's come to the question, which countries are responsible for the global warming? And here we have research, and this research shows which countries contribute to the overuse of our Earth, global warming, use of natural resources. As you can see, high income countries contribute 74% of global warming and also overuse of resources. Upper middle income countries 25% and lower middle income countries 1%, low income countries less than 1%. This means the main responsible countries, of course, are the industrial countries, the developed industrial countries like United States, Europe, and etc. So it's very clear that countries in the global south
at least until now, did not contribute very much to the ecological problems. When we look at the single countries, of course, the big countries contribute most. First, we have United States. Then with much less population, China. And then you can see Japan and Germany. Though Germany also is to a substantial extent responsible for global warming when you look what happened in history. So I think we have two problems when we speak about global warming and overuse of natural resources. We have first an exploding population in the world. Second, we have an exploding GDP. Let's look at just an empirical situation. Here you can see development of world population. And as you can see here, you have this explosion from 1900 or even more from 1950, a really very substantial increase in population. It is expected that population growth will become very small. It will come to an end because today, more or less, only Africa has a high population growth left. But population is one of the problems, if you like. The second is GDP per capita. And you can see here to which extent GDP per capita increased. And the leading countries are the Western offshores, United States, Canada, Australia, New Zealand. Then comes Western Europe. And then you can see the other countries. And by the way, this diagram also shows you that countries in the global south developed. They could increase GDP per capita, but until today, the increase in GDP per capita is higher in the global north, in spite that there is some positive development in the global south. So we have this combination of higher GDP per capita, especially in the developed world, and we have substantially increasing population. Let's look at the relative change in main global economic indicators. And here you have the global GDP here, and here you have a global greenhouse gas emissions. That is a gas which makes global warming. So you see it's relatively stable and no change in trend. And when you look at material footprint, that means the use of natural resources, you see a very close relationship between GDP and the material use. So, but what this shows until now, 2018, there is no break when we look at the world level in greenhouse emission and material use. We have the same tendency going on, the same relationship with GDP. Let's look at, no, it does not work. Now let's look at, here.
let's look at annual CO2 emissions. This is the most important greenhouse gas creating global warming. So we have the same picture here. We have from the 1950s on an explosion of CO2 emission worldwide. And this is creating our global warming. And here, as I've mentioned, this is the development of global warming. And if nothing happens, we move in this direction. So very quickly, we will have very high increases, and we are already here. So it's, if you like, a serious situation, because floods and droughts and all these negative effects will increase, and we even have already now some severe effects. When we look in Germany, which sectors are responsible for CO2 emissions in Germany, then the biggest part is energy, 44%. 44% is used for energy. That means for electricity and heating, basically. And in summer, a little bit cooling. This is not so important in Germany. And the second big factor is transportation, especially transportation on streets. This is 21% alone is cars and cars used on streets. And then we have industry, 12%, and other factors. So we have the big parts, heating and energy, and in addition, traffic. Yeah, okay, let's look at the Paris Climate Agreement. And Europe feels that it is responsible to realize this Paris Climate Agreement. In this agreement from 2015, an international agreement, 196 countries negotiated, and they decided that global warming should stay well below 2% increase, 2 degrees increase, and if possible, the increase should not be higher than 1.5 degrees. The problem with these agreements is that there's no enforcement mechanism. So if a country does not fulfill its responsibility to reduce CO2 emissions, nothing happens, so to speak. Just to give one example, in 2020, President Trump, the United States, left the Paris Agreement, and Mr. Biden joined again in 2021. So Mr. Trump argued it was too negative for the United States. It would have led to too much influence on ecological policy in the United States. So let's come to the development scenarios. To realize the 1.5% decree. So what will have to happen? Yeah, we are now here 2020, let's say, and to realize the 1.5 degree target, the CO2 emissions have to be reduced in a very radical way. You can see in a period of a few decades have to radical reduction of CO2 emission. There is one hope to take
CO2 out of the atmosphere, pulling it out of the atmosphere. However, there are technologies available, but these technologies so far are not really very much developed. Or to show you a second scenario, the second scenario, so you see the trend 2010, 2020 coming from the 1950s. And if nothing happens, we have a catastrophic development. But if we want to have 1.5 degree global warming only, we have in such a radical way until 2050 reduce CO2 emission. And here we have, if you want to realize the 2% increase target. So this is something which will happen within a relatively short period of time, or may not happen, yeah? So what kind of policies do we follow in Europe? What kind of policies do we follow in Europe? So on the European level, and Germany takes that seriously over, we have the so-called Green Deal. The Green Deal that has the aim to follow, realize the 1.5 degree target, and this is so to say the aim to limit global warming to 1.5%. And yeah, the question is, how can this be done? The question is, can this be done? And I would say the Green Deal, as well as the United Nations Sustainable Development Goals, they believe that a technological solution is possible. They believe that a technological solution is possible. So let's say when we look at the political decision at Paris Agreement, it is argued the technological solution for the ecological problem is possible. But this is very controversial. I just have here one quote from the European Environment Agency. This is the Environment Agency of the European Union. So it's if you like, a government institution. And I just want to read you this quote. High-level policies, for example, the European Green Deal, propose decoupling of economic growth and resource use as a solution. However, scientific debates on the possibility of decoupling date back to the 19th century, and there is still no consensus. So decoupling may not be possible. Recent studies find no evidence of absolute decoupling between growth and environmental degradation having taken place on a global scale. So we have the following situation. Of course, technologies have to change. We need a technological revolution, but whether this is enough to solve the ecological problem is an open question. Let's come to the conclusion of this part. Realistically, it is very unlikely that global warming can be kept below 1.5%. At least worldwide, there is no tendency that we have this really radical change. Absolute decoupling between natural resource consumption and GDP growth is unlikely. Of course, a technological revolution is needed, but whether this is enough or not, we don't know. And if no technological solution is possible, and then the question will come up that we have to control GDP growth. I don't want to speak about population growth control, but let's say to control GDP growth. And then we come to the very complicated
debate. Should we have degrowth in United States and Europe to give more room for countries like Laos? Or how should we handle that if GDP growth is not possible, at least high GDP growth is not possible. So a very, very complicated global debate. And we have this debate in Germany also, whether industrial countries, developed countries need some zero growth or even degrowth. So let me come, what is the explanation of the ecological crisis, or why is a market mechanism at least not able to solve it, obviously. And here we have what is common knowledge. We have this negative ขออนุญาตนะEntschuldigung, Herr Professor. Ich glaube, Sie mussten noch mal Ihren Slide ausmachen und dann wieder anmachen, weil es hat zwei Schwarzstreifen. Es stört manchmal. Okay, müssen Sie noch mal ein Sharing machen. Okay, dann stoppe ich noch mal, ne? Ja, und dann noch mal anmachen und dann noch mal versuchen noch mal. Dann machen wir noch mal. Ja. Das war's hier. Mal sehen. Und geht's wieder? Ist doch besser? Ja, nur, da oben ist immer noch schwarz, aber jetzt ist besser, nicht mehr zwei. Also lassen wir es mal so, lassen wir so, ja, okay, das ist besser. Okay. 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 Danke, okay. Thank you. Yeah, okay. So let's come back to the negative external effects. That means, why is a market mechanism not able to solve the ecological problem, at least not able to solve without government interventions, for example, to change the structure of prices? Yeah, so I think that's common knowledge. Prices do not really reflect the real costs of goods. Yeah, so if you drive a car and you issue CO2 gas, and you have global warming and also negative effects, let's say a flood in Pakistan and a drought in Germany, what we had, you don't pay for that. Yeah, you drive your car and you produce these emissions and you don't pay for the damage. If you would have to pay the real price, maybe driving a car would be extremely expensive and you would not do it. Yeah. เสียงแปลเป็นอะไรเนาะคือว่าหายไป It would ทุก be คนได้ยินเสียงแปลอยู่บ่ it would be a kind of luxurious good. So Okay. that can you see now? Okay. Okay, should I start again? Okay. Then we come again to the negative external effects. So it's common knowledge that the prices do not reflect the real costs. Yeah, I just had the example, if you drive a car and you produce CO2 emissions, this will create damage, let's say a flood in Pakistan or drought in Germany we had. But if you drive a car, you don't pay for that damage. And if all the costs would be included, to drive a car probably would be a luxurious good, and not many people would do it. Yeah. So just to give an example, so the consumption is structured in a quotation mark wrong way, because it does not reflect the real costs. The same is for producers, for firms, and what is especially dramatic,
technological development also gets the wrong incentives, because technological development is also based on price signals. And what is the next problem? Maybe a serious problem. So private investment decisions, even if they are 10 years, 20 years, or 30 years, are short-term. So, but ecological problems are 50 years, 100 years, or even longer. So this long-term perspective is not reflected in investment decisions. So we have a certain failure of the price system to steer the economy in ecological sustainable ways. Next point is, and this is a difficult and maybe controversial point. I think it's consensus. The capitalist system is geared towards growth, GDP growth. And we can go from Karl Marx to the most modern economists. They all would stress that capitalism has an incentive to grow. And companies have an incentive to grow. If they want to make profit, they usually want to become bigger. And here I've here a quote by Schumpeter, and he argues that the competition between companies forces the companies to grow. Yeah, I read it. In capitalism, competition comes from new commodities, new technology, the new source of supply, the new type of organization. Competition which commands a decisive cost or quality advantage and which strikes not at the margin of the profits and the outputs of the existing firms, but at their foundations. So we have new companies or innovating companies. They create huge pressure on already existing companies. This kind of competition is a bombardment in comparison with forcing a door. The powerful lever that in the long run expands output and brings down prices. It disciplines before it attacks. And Schumpeter speaks about a process of creative destruction. And I think it's part of the genes of capitalism to grow, because companies only can, in the end, survive in a competitive environment if they grow. And if GDP growth and ecological sustainability is not in harmony or is conflicting, we have a real problem. I just want to mention that it's an open debate, but we have to face this debate in the present situation of ecological crisis. Let's come to policy in Germany. The policy in Germany is to integrate the ecological transformation in the social market economy. So ecological transformation should become part of the social market economy. I have a quote by our Federal Minister of Economic Affairs and Climate Action. This is a name. To develop the regulatory policy framework that will turn the social market economy into an ecological and social market economy will be the most important task for our time. I think this is a great consensus in Germany that social market economy is a very good system, successful system, but ecological dimension has to be integrated. And what once
what is the aim of Germany? Again, from the ministry, first and foremost, we must invest in forward-looking technologies and innovation that will strengthen our core industries and our small and medium-sized enterprises, and to promote digitalization in our businesses. And Germany wants to become a leader in technological transformation towards a sustainable economy. And this has, when you listen to official statements, two purposes: to defend international competitiveness. So Germany wants to become a market leader in ecological technologies. And this is the second argument. It will also provide technologies for the global south. It will transfer technologies to the global south to contribute to ecological transformation. Let's look at the element of this ecological market economy. And it has several elements. First, it is stressed that the transformation should be go together with social dialogue and co-determination in companies. So the workforce should be part of the debate of economic transformation, and also in society there should be a social dialogue in which direction to go. The second important point is to use in a very heavy way development banks. And we have discussed before, the third biggest German bank is a development bank, and this should be used for the transformation. Massive support for research institutes to develop and implement new technologies, help to implement new technologies in companies. In general, support of research and innovation, and also to support small and medium-sized companies, so-called hidden champions, also in ecological transformation and new technologies. Some actual targets of German ecological transition, and these are official targets until 2030, and this is very demanding. Fade out producing electricity from coal, and also fade out electricity production from nuclear power stations. So switch to renewable energy. That means produce 80% of electricity with renewable energy, wind and sun, and also support public transport and try to reduce individual transportation system. In addition, the aim is to have 15 million electric cars in Germany. Today we have 43 million, so to have a substantial increase until 2030 in electric cars. Support thermal isolation of buildings is also a very important point, because in Germany in the winter it's cold. And Germany wants to spend 100 billion euro for development aid in the area of ecological transition. So it wants also to be engaged. And the main instrument for this ecological transformation is industrial policy. And I've shown you this slide before. So it's a whole package from financing to qualification to infrastructure. And I don't want to go into details,
a comprehensive, heavy industrial policy which should be used to, to trigger this ecological transformation. Last slide. There is a debate that this ecological crisis will also lead to a new type of capitalism. You know, in history, we had different types of capitalism, some with a bigger role of governance, some with a smaller role of governments. And I think it's very likely, this is the outcome of the debate, that we will have the following big changes in global capitalism. A much bigger role of industrial policy, because industrial policy is needed to ecological transformation. So industrial policy will become much, much more important in all countries in the world. Bigger role of governments. Governments will be forced and will also like to do it, to have more interventions. And in many cases, this will be probably combined with more national-oriented policies. A next point will be, we may have a change in corporate governance, that companies may be forced to include more ecological dimensions, ecological orientations as one of the targets. The next point is global value chains may become smaller. There may be some reshoring of production. There may be even some certain reductions of globalization. I don't want to say that globalization is over, but certain reduction in globalization because of transportation costs. And and I think also we live in a historical period in which societies in US, in Europe, are searching for a new modification of the version of capitalism we have now, because it looks like that the existing type of capitalism has to be modified to become sustainable. So we are forced to adjust to the ecological crisis, which is severe, which will come very, very quickly, which is already existing, and this will lead to substantial changes. Germany wants to become a leading country in this transition. But let's wait what can be achieved. And when we look at the global economy and look at the needed fundamental changes on a global level, you need to be an optimist to believe that this will happen in a short period of time. But any country which can go ahead and show technological or social solutions, even on a small scale, goes in the needed and correct direction. So thank you very much for listening to the presentation.ดร.แฮที่ได้เสนอบทที่น่าสนใจหลายเนาะบทที่ท่านเสนอมันได้อธิบายพวกเขาเข้าใจให้เห็นภาพของการพัฒนาและเขาเอิ้นว่าความจำกัดของสิ่งแวดล้อมที่หรือว่าปัญหาระบบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นรวมทั้งอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศและก็หมายความว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติบ่ว่าน้ำท่วมแห้งแล้งแผ่นดินไหวหรือว่าพยาธิระบาดต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ฟังเบิ่งแล้วนี้แม่นคือจังว่าปัญหาระบบนิเวศทั้งหมดนี้มันก็เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ของพวกเราการพัฒนาของพวกเรานี้แม่นมีลักษณะว่าเน้นเอาการเติบโตGDP เป็นหลักหมายความว่ารายรับต่อหัวคน
เนาะการตอบสนองต่อความต้องการที่บ่มีขอบเขตจำกัดของคนเฮาน้ำน้ำไหลขึ้นบวกใส่กับจำนวนประชากรของโลกนี้เพิ่มขึ้นแต่ว่าผ่านการที่ข้าพเจ้าได้ฟังท่านเสนอนี้มันหมายความว่าผู้ที่เป็นสาเหตุที่ต้นต่อเฮ็ดให้อุณหภูมิของโลกของพวกเรามีการเปลี่ยนแปลงนี้แม่นส่วนหลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมหนักฉะนั้นมันก็เห็นว่าอัตราส่วนในการประกอบส่วนเข้าในการเฮ็ดให้อุณหภูมิของโลกของพวกเราเพิ่มขึ้นมันก็อยู่ในวงเขตของตัวอย่างว่าอเมริกาหรือว่าอยู่ประเทศยุโรปที่ว่ามีการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมส่วนประเทศที่ยังด้อยพัฒนาเช่นว่าประเทศลาวเฮาเองนี่ยังอยู่ในกลุ่มที่น้อยกว่า 1% ในการประกอบส่วนเฮ็ดให้มีการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศตัวนี้ก็เป็นข้อมูลที่ว่าลึกซึ้งพอสมควรที่ท่านได้เสนอข้าพเจ้าคิดว่าปัจจุบันนี้ทุกประเทศนี้จะต้องได้มีการพัฒนาเศรษฐกิจมีการแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของประชาชนซึ่งเขาก็มาเห็นว่าการแบ่งปันรวมยอดผลิตภัณฑ์ของประเทศหรือว่าของทวีปหรือว่าของโลกถ้าว่าพวกเขาเว้าถึงการรวมตัวให้เป็นโลกใบเดียวนี้พวกเขาเห็นว่าการแบ่งปันรวมยอดผลิตภัณฑ์นี้ยังบ่มีความยุติธรรมอาจจะเว้าได้อย่างสั้นว่าบ่มีความยุติธรรมถ้าว่าจริงมนุษย์เฮานี่ผลิตออกมาเป็นรวมยอดผลิตภัณฑ์ GDP รวมเข้ากันแล้วมาเบิ่งเฉลี่ยใส่ความต้องการแท้ๆของมนุษย์ซึ่งว่าพวกเขามีประมาณ7ตื้อคนนี้มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถแก้ไขได้ปัญหาโลกร้อนแต่ว่าย้อนว่าทุกประเทศนี้มีการแข่งขันคันว่าประเทศเจริญแล้วประเทศอุตสาหกรรมแล้วให้เทคโนโลยีมีเทคโนโลยีสูงแล้วก็อยากเป็นที่หนึ่งของประเทศที่มีไฮเทคโนโลยีคันว่าประเทศด้อยพัฒนาประเทศ LDC ก็แข่งขันกันว่าเป็นที่หนึ่งของ LDC ฉะนั้นการแข่งขันกันนี้เฮ็ดให้พวกเราต้องบุกบืนเฮ็ดให้ GDP พวกเรามีการเติบใหญ่ขยายตัวมีการขยายตัวฉะนั้นมันก็ต้องได้ขุดค้นทรัพยากรธรรมชาติและการขุดค้นทรัพยากรธรรมชาติของพวกเรานี่ก็บางครั้งก็เหลือความต้องการและบางประเทศนี้ถ้ายังขาดทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ต้องอาศัยเรื่องการค้าเพื่อเข้าไปซื้อเอาทรัพยากรธรรมชาติจากประเทศอื่นหมายความว่ายังไปขุดค้นเอาทรัพยากรของประเทศอื่นมาเป็นของตัวเองเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจหรือว่าอยากยกระดับของ GDP นี้ตัวนี้เป็นปัญหาหลายเนาะฉะนั้นบางบ่อนนี้การเข้าไปยึดครองทรัพยากรธรรมชาติก็มีหลายรูปแบบเนาะบางรูปแบบเป็นการซื้อขายบางรูปแบบเป็นการสัมปทานเนาะบางรูปแบบเป็นการยึดครองเนาะแล้วเขาก็เห็นข้าพเจ้าก็เห็นมีหลายประเทศเช่นว่าประเทศภูฏานสมมติว่าประเทศภูฏานข้าเจ้าก็มีอินดิเคเตอร์หรือว่ามีตัวชี้วัดความสุขของประชาชนเป็นตัวชี้วัดหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจของการเติบโตทางเศรษฐกิจจะต้องมีตัวชี้วัดที่ว่ากำหนดว่าประชาชนมีความสุขวันนี้อยู่ในทฤษฎีของว่านิยามของว่าความสุขนั้นก็มีอย่างแน่มีอยู่บนว่ามีอากาศสดหายใจเนาะมีภูมิประเทศที่สวยสดงดงามมีน้ำที่สะอาดน้ำกินมีอากาศหายใจเนาะแล้วก็สังคมบ่มีข้อขัดแย้งสังคมปรองดองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการแก้ไขปัญหาแต่ว่าอาจจะอยู่ในกรอบของวงแคบหรือว่าประเทศที่
มีประชากรน้อยเนาะแต่เมื่อกี้ท่านได้ยกปัญหาให้พวกเขาเห็นว่าในเมื่อประเทศที่เจริญแล้วหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจนี้ก็ได้คำนึงเห็นปัญหาของการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศนี้ก็ได้มีการเชิญ190 กว่าประเทศ196 ประเทศนี้เข้าร่วมในสนธิสัญญาปารีสนี้เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแก้ไขปัญหาเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติและโลกร้อนนี้แต่ตัวการผู้ที่เฮ็ดให้โลกร้อนนี้เช่นว่าประเทศอุตสาหกรรมตัวอย่างว่าประเทศสหรัฐอเมริกาได้ถอนตัวออกจากสนธิสัญญาดังกล่าวอันนี้ก็เฮ็ดให้พวกเรามีความยุ่งยากเพิ่มขึ้นอีกในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวจนในกรณีที่ทางประเทศเยอรมันก็ได้มีนโยบายตื้มเข้าไปอีกว่าเอิ้นว่าระบบเศรษฐกิจตลาดหรือว่านิเวศเนาะนิเวศเศรษฐกิจตลาดนิเวศสังคมนี่อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ใหม่ที่ข้าพเจ้าได้เรียนจากท่านในมื้อนี้ถือว่าเป็นเน้นปัญหาเรื่องระบบนิเวศเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเนาะอันนี้สรุปรวมแล้วข้าพเจ้าคิดว่าปัญหาที่ท่านยกขึ้นนี้เป็นกรณีศึกษาของเยอรมันก็ตามแต่ว่าพวกเขาเองอยู่ในสปปลาวพวกเขาก็มีปัญหาหลายพวกเขาก็มีปัญหาเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติเนาะภูเขาเจือนแผ่นดินไหวน้ำท่วมฝนตกนะหรือว่าแห้งแล้งหรือว่าภัยทางธรรมชาติหรือว่าพยาธิระบาดต่างๆอันนี้เกิดขึ้นปัญหาที่ลักๆที่เกิดขึ้นก็ย้อนว่าพวกเขาเองทำลายสิ่งแวดล้อมการให้สัมปทานขุดค้นแร่ธาตุซึ่งว่าพวกเขามีความจำเป็นจะต้องได้ขุดค้นออกมาอีกเบื้องหนึ่งเป็นพวกเขาต้องหลุดพ้นออกจากประเทศ LDC ประเทศด้อยพัฒนาฉะนั้นพวกเขาจะต้องยกตัวเลข GDP สูงขึ้นตัวเลข GDP สูงขึ้นเพื่ออย่างเพื่อให้หลุดพ้นออกจากประเทศด้อยพัฒนาฉะนั้นการนำเข้าเทคโนโลยีหรือว่าการเสริญนักลงทุนจากต่างประเทศเพื่อมาลงทุนใส่นำเอาเทคโนโลยีมาลงทุนใส่เพื่อยกเฮ็ดให้ตัวเลข GDP พวกเขาเพิ่มขึ้นนี้ก็เกิดมีปัญหาหลายเช่นกันฉะนั้นข้าพเจ้าคิดว่าบรรดาท่านบรรดานักสัมมนากรที่เข้าร่วมในการประชุมสัมมนาในมื้อนี้คงจะมีความคิดความเห็นอย่างหลากหลายหรือว่ามีคำถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดก็ขอให้บรรดาท่านบรรดาชายเชิญมีความเห็นใดเจ้าขอเชิญท่านใดมีคำเห็นหรือมีคำถามต่อท่านศาสตราจารย์แม่นสามารถเปิดไมค์เว้าได้เลยเนาะมีบ่เนาะข้าพเจ้ารู้สึกว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตของข้าพเจ้าบ่ปานใดอาจารย์ท่านสมบัติท่านสมบัติมียกมือเชิญครับสบายดีได้ยินเนาะฮัลโหลเจ้าก่อนอื่นก็แสดงความขอบใจนะสำหรับบทเรียนเนาะบทเรียนอดิเรกของ Professor ฮันยกแห่เนาะที่ว่าได้นำเสนอเกี่ยวกับบทเรียนเว้าอยู่บ่ได้ยินตอนไหนบ่ได้ยินเลยเชิญไหมเจ้าได้ยินบ่อยถอดไมค์ได้บ่อยู่ผู้เดียวมันถอดไมค์เลยมันถ้าว่าใส่ไมค์มันบ่ได้ยินเจ้าสบายดีได้ยินเนาะยังบ่ได้ยินอยู่เจ้าฮัลโหลเจ้าสวัสดีได้ยินเนาะ
เชิญเลยเจ้าเชิญได้ยิน เนาะ นะ โอเคเนาะก็แสดงความขอบใจโปรเฟสเซอร์ฮันยกแห่เนาะสำหรับบทเรียนได้นำเสนอเกี่ยวกับความล้มเหลวของตลาดเนาะในนโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศวิทยานะเพราะว่าบทเรียนตัวนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตามสนธิสัญญาเนาะที่ว่า Paris Agreement ของพวกเขาหั่นเนาะหั่นน่ะที่ว่าคือทางหัวหน้าอุตสวรรค์ก็ได้เว้าว่ามันมีหลายร้อยประเทศเนาะได้ให้ commitment เนี่ยคือการจะตั้งปฏิบัติตัวนั้นคือให้บรรลุโดยเฉพาะในเรื่องของว่าเฮามีเป้าหมายเนาะเฮามีเป้าหมายแล้วเฮามีคาดหมายที่ว่าคาดหมายใหญ่2อันโดยเฉพาะในเรื่องของการปล่อยก๊าซไอฮีเดรนแก้วให้เป็น greenhouse gas emission เนาะในฮอดปี2050เนาะคือว่าเฮามี big target ของเฮาคือในปีนั้นเนาะในปีนั้นคือว่าทั่วโลกนี่จะปล่อยก๊าซไอฮีเดรนแก้วแต่ละประเทศจะมีหันสัญญาว่าต้องศูนย์เนาะต้องปล่อยเป็นศูนย์เนาะเป็นzero เนาะ zero คาร์บอนไดออกไซด์หั่นน่ะแล้วก็ตัวที่2อีกเติมเนาะตัวที่2ที่เกี่ยวข้องกับว่าเฮามีกลไกเนาะกลไกหรือแผนลดอุณหภูมิเนาะอุณหภูมิของโลกที่เป็น global warming นะให้เฉลี่ยได้ให้ต่ำกว่า1.5 องศาหั่นน่ะซึ่งว่าก็เป็นความท้าทายอันใหญ่หลวงหลายสำหรับบรรดาประเทศต่างๆในโลกที่จะตั้งปฏิบัติตรงนั้นให้บรรลุเนาะให้บรรลุได้สามารถบรรลุได้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะแต่ว่าถึงอย่างใดก็ตามเนาะที่ว่าโดยอิงตามบทเรียนของProfessor ฮันยกแฮเนาะแล้วก็บทเรียนของสสเยอรมันในระยะผ่านมาที่ว่าพวกเขาได้มีกลไกเนาะมีกลไกแล้วมีimplementation เนาะ mechanism และมี policy นั่นใดเนาะสำหรับการจะตั้งปฏิบัติเป้าหมายนี่ให้บรรลุคาดหมายให้เลยเนาะนะว่าตัวนี้มันก็เป็นบทเรียนหรือเป็น lesson learn ที่สำคัญเนาะนะโดยส่วนเป็นสปปลาวก็เป็นหนึ่งในคันหากเกี่ยวข้องของสปปลาวก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ว่าเฮาได้ให้คำมั่นสัญญาเนาะที่เป็น commitment นั้นจะต้องปฏิบัติตนให้สำเร็จโดยพื้นฐานเนาะนะแล้วเขาเจ้าก็จะพูดว่าในความคิดและบทเรียนของ Professor ฮันเดลแค่คิดว่าสำหรับสสเยอรมันเฮามีกลไกหรือว่านโยบายในด้านที่จะตั้งปฏิบัตินโยบายตนให้ประสบความสำเร็จเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของgreenhouse gas emission เนาะในระยะยาวนี่แล้วก็เรื่องของglobal warming หั่นเนาะที่ว่าเฮาต้องต่ำกว่า 1.5 องศาเซลเซียสเนาะเจ้าข้าพเจ้าขอมีความเห็น2จุดนั้นเนาะเพื่อแลกเปลี่ยนเนาะเจ้าขอบใจ Ja, haben Sie mitbekommen die Frage, Herr Professor? Ja, dann vielen Dank für die Frage. In der Tat, Deutschland fühlt sich an die Pariser Abkommen gebunden und im Prinzip gibt es zwei große Strategien. Einmal die Elektrizitätsproduktion über Kohle soll auf Null runtergefahren werden bis 2030. Professor, ich glaube, Sie müssen auf Englisch. Oh, sorry. Yeah, sorry. Yeah, sorry. So, thank you for the question. And I forgot to speak English. Yeah. So, thank you for the question. And Germany has two main strategies to realize the Paris agreements, and Germany hopes to realize these agreements. First is the coal production should be going down to zero, and the whole electricity production should take place without coal. So fading out electricity production via coal. I think this is one of the pillars, and this should happen until 2030, so in a short period of time. The second pillar is to switch to e-mobility, electric cars. That's the second big pillar, including supporting public transport, to have a really stimulating public transport. I think these are the two main strategies. In addition, of course, to give a lot of incentives to companies
to change technologies, to innovate. This means that the production of renewable energy is in the center, because you need an extreme quantity of electricity if you, for example, want to produce steel with electricity without gas and without coal. And so the electricity production, and this is the next pillar, should be based on wind energy and sun energy. And the idea was in the past, for the next 20 years or so, we know wind and sun energy can be very unstable. And then for stabilizing in urgent situations, gas should be used. That was a strategy to use for short period shortages gas, and otherwise electricity should be produced by wind and sun. This whole strategy is now became very difficult because of the war in Ukraine. Russia only delivers 20% of the volume of gas it delivered before the war. So there's not enough gas, and it was a very difficult decision by the government. But now electricity production with coal is increased again, and even we have the debate now in Germany that we let the nuclear power stations work a few years longer. So I think having this war in Ukraine and having this extreme shortage of gas, and now this switch back to coal production for electricity production, this makes it very difficult to realize the Paris Agreement. So I'm personally very skeptical that under the conditions of the Ukrainian war, these targets still can be reached. And this is not only in Germany the case, this is for whole Europe. So you could say the Ukrainian war also has these negative ecological effects, which will delay several years at least that the Paris agreements can be realized.เจ้าขอบใจสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจท่านตื่มโดยเฉพาะทั้งภาคส่วนจากในการมองอย่างต่อทางท่านโปรเฟสเซอร์เจ้ามีแต่มีคำเห็นต่อกองประชุมว่าใครมีอย่างที่คำถามตื่มสัญญาณข้าพเจ้าเสนอว่าเพื่อประหยัดเวลาเนาะแม่นอาจจะให้บรรดาท่านที่มีคำถามหรือว่าคำเห็นนั้นอาจจะจดไว้ก่อนแล้วอยากเสนอให้สมบัติเนาะสมบัติเป็นผู้เสนอบทที่เกี่ยวข้องกับกรณีศึกษาอยู่แขวงจำปาสักเมืองปากซองครับในกรณีการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศของพวกเขาเนาะเจ้าเชิญสายสมบัติเสนอเลยทั้งห้องเทคนิคส่งฮอสซิทแชร์สกรีนให้เพิ่นได้เด้อ
สมบัติเปิดไมค์เด้อได้บ่สมบัติเปิดไมค์โอเคได้แล้วแชร์สกรีนได้บ่หรือว่าไฟล์อยู่นำไผทางห้องเทคนิคแชร์ให้บ่เจ้าแชร์ให้เด้อเจ้าฮัลโหลอาจารย์แชร์ได้หรอบ่เปิดปิดอันไงเปิดปิดอันอาจารย์แชร์สกินของอาจารย์ตอนนี้เจ้าได้บ่เนาะเจ้าเห็นแล้วเนาะฮัลโหลเจ้าบ่ขึ้นเด้ออาจารย์บ่ขึ้นเด้ออาจารย์ลงแชร์สกินเปลี่ยนตัวแชร์ใหม่เจ้าเร็วเดี๋ยวสิเอามาให้ชิมด้วยเขาเลย โอเคเจ้า โอ้สุขภาพ อาจารย์เปิดไฟล์PPT แล้วบ่เจ้าสมบัติน้องอาจจะเปิดไฟล์ไปก่อนเปิดไฟล์ไว้แล้วจึงแชร์ตัวไฟล์ที่เปิดไว้แล้วฮะถ้าว่าเฮาไปเปิดไฟล์ตำหลังแชร์นี่มันอาจจะมีปัญหาเจ้าอาจจะเปิดไฟล์ปะไว้เจ้าแล้วเข้าไปทางเทคนิคช่วยได้บ่ทางเทคนิคเอาขึ้นเลยได้บ่เอาขึ้นทางห้องเทคนิคเอาขึ้นเลย Yeah, I think it's first to open and then เจ้าเอาขึ้นให้เลยก็ได้เจ้าง่ายไปเอาเห็นดีแล้วเชิญเลยสมบัติได้แล้วเจ้าก็สบายดีเนาะสบายดีตอนแรกก่อนมันก็แสดงความนับถือท่านประธานและก็แสดงความมันฮักแพงต่อบรรดาแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกองประชุมเนาะข้าพเจ้าชื่อสมบัติแสงนาราจากแผนกคนขวดนโยบายและส่งเสริมการเติบโตสีเขียวเนาะสถาบันคนขวดนโยบายเศรษฐกิจสังคมเนาะสถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะซึ่งก่อนมื้อข้าพเจ้าก็แสดงความขอบใจและสำหรับศูนย์ฝึกข้อมูลข่าวสารและฝึกอบรมเนาะที่ได้เชิญให้มาบรรยายเนาะเกี่ยวกับหัวข้อการสัมมนาความล้มเหลวของตลาดในนโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศวิทยาเนาะซึ่งว่าบทเสนอของข้าพเจ้านี่จะเป็นการศึกษาเนาะศึกษาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศเนาะการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศนะอยู่ในสปป.ลาวซึ่งว่ากรณีศึกษาก็จะมีอยู่กรณีศึกษามันอยู่เมืองปากซองเนาะปากซองแข่งจับประสักหันนะซึ่งว่าเนื้อในของการนำเสนอก็จะประกอบมี5ประเด็นสำคัญเนาะ5ประเด็นสำคัญหลักๆนั่นแหละ
โดยส่วนเป็นเรื่องของภาคเสนอเนาะภาคเสนอเกี่ยวกับการพวกเขามีวิธีการปรับตัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนนั่นแหละเนาะและการเรื่องระบบนิเวศวิทยาเนาะและการเรื่องของผลกระทบต่อการพัฒนาสังคมและตัวที่2ก็ว่าเรื่องว่าลักษณะเฉพาะในลักษณะเฉพาะของพื้นที่กรณีศึกษาเฮานี่เป็นอะไรเนาะตัวที่3ก็บ่เรื่องว่าประวัติผ่านมานี่เป็นอย่างใดเนาะสำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศอยู่ในสปปลาวเนาะโดยเฉพาะเป็นเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติเนาะเรื่องกับความเสื่อมโทรมเนาะของระบบนิเวศวิทยาในสปปลาวเนาะโดย4ก็จะเบิ่งเรื่องของว่าท่าเอียงเนาะท่าเอียงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผ่านมานั้นและตัวสุดท้ายตัวสำคัญก็จะเบิ่งเรื่องของว่าเฮามีในสปปลาวเฮามีนโยบายเนาะนโยบายใดๆเนาะสำหรับการเปลี่ยนแปลงต่อการปรับตัวต่อสภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็เขามีกลไกมีอย่างต่างในสำหรับการฟื้นฟูระบบนิเวศวิทยาที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาดังกล่าวนั้นเนาะเจ้าสำหรับภาคเสนอเนาะภาคเสนอแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศก็มีความสำคัญนั่นแหละเนาะต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมอยู่ในสปปลาวนี่เนาะเพราะว่าแต่ละปีพวกเขาก็สูญเสียงบประมาณตัวนี้หลายเนาะนะซึ่งว่าโดยเฉพาะงบประมาณเรื่องของการบูรณะซ่อมแปลงเนาะการก่อสร้างพื้นฐานโครงสร้างสำหรับเขาได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเป็นเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติเนาะและการเรื่องของภัยแห้งแล้งภัยน้ำท่วมศัตรูพืชระบาดอย่างต่างๆในหลายเนาะซึ่งว่าจุดประสงค์ของการค้นคว้าการศึกษาค้นคว้าตัวนี้เนาะพวกเขาก็จะทบทวนบรรดาเรื่องของว่าผลกระทบในระยะหันมาในทางด้านกายภาพเนาะทางด้านกายภาพทางด้านผลกระทบด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นคืออะไรแดนเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของวิถีการดำรงชีวิตของประชาชนในสปปลาวเนาะนะแล้วก็ศึกษาเบื้องแนวโน้มเนาะแนวโน้มสำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศจะมีผลกระทบแนวใดเนาะในอนาคตนะและก็ตัวที่3ตัวสุดท้ายก็จะเบิ่งเรื่องว่าบรรดานโยบายเนาะนโยบายเขาจะมีนโยบายแก้ไขปัญหาต่างๆนี่นะได้เนาะแล้วก็บทศึกษาค้นคว้าตัวนี้ก็จะเป็นข้อเสนอแนะทางด้านนโยบายเนาะเพื่อว่าเป็นการบรรเทาหรือว่าจะเป็นการฟื้นฟูนั่นแหละเนาะผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆเนาะเพราะว่าสำหรับวิทยาในการค้นคว้าเนาะที่เป็น research methodology หรือว่าactivity ของเราเนาะ activity ของเราเนาะก็จะประกอบมีโดยส่วนเป็นเฮาทบทวนบรรดาเรื่องเอกสารหรือนิติกรรมต่างๆเนาะที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศนี่เนาะนะอยู่สปปลาวมีอย่างแรเนาะหลังจากนั้นก็ได้ลงเก็บกำข้อมูลเนาะจากบรรดาแขนงการต่างๆเนาะซึ่งว่าพวกเขาจะโดยส่วนเป็นแขนงการหลักๆก็จะมีจากกัน7ภาคส่วนเนาะ7กระทรวงที่เป็นที่รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับตัวนี้นี่แหละนะจะมีประมาณ14กรมโดยเฉพาะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมและป่าไม้เนาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนาะกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมเนาะนะและกระทรวงสาธารณสุขเนาะและกระทรวงคมนาคมและขนส่งและก็อื่นๆอีกเนาะนะแล้วก็นอกจากนั้นจะมีของการปรึกษาหารือกันภายในกลุ่มนะโดยเฉพาะเป็นพวกเขาใช้เรื่องการประเมินแบบมีส่วนร่วมเนี่ยเนาะโดยเฉพาะเป็น participatory assessment นี่เนาะเพราะเขาจะฟังความคิดเห็นของบรรดาผู้ที่เขาจะมีส่วนร่วมตัวนั้นได้รับผลกระทบตัวนั้นเขาจะมีความคิดเห็นใดเนาะเรามีแนวความคิดไอเดียเราผ่านมาเขาเจ้าได้รับการช่วยเหลือหรือว่าโปรแปรทางด้านจิตใจและทรัพย์สินใดในที่ผ่านมาเนาะแล้วก็มีการสำรวจครัวเรือนเนาะที่เป็น household survey อันนั้นก็ได้ลงสำรวจประมาณ60กว่าครอบครัวเนาะนะแล้วก็จะมีสัมภาษณ์ลงลึกเฉพาะของผู้ที่ได้รับผลกระทบกันเนาะนะว่าเขาจะเอามาสัมภาษณ์เป็นเคส by เคสเนาะนะผลกระทบต่างๆเนาะแล้วก็สุดท้ายนี่ก็เขาก็จะได้ลงท้องถิ่นเนาะท้องถิ่นที่ว่าเป็นขอบเขตของการศึกษาจะได้ลงเบิ่งและเยี่ยมยามเบิ่งแล้วก็เป็นการประเมินผลกระทบโดยรวมแหละเนาะผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศเนาะภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆโดยเฉพาะเป็นน้ำท่วมเนาะภัยแห้งแล้งเนาะแล้วก็พายุหรืออย่างต่างๆนะที่ว่าประชาชนอยู่ในห้องถิ่นของการศึกษาเขาก็ได้ลงภาคสนามตัวจริงเนาะสำหรับท้องถิ่นของการศึกษาเนาะอยู่ในพื้นที่ของการศึกษาครั้งนี้มันพวกเขาเลือกเมืองปากซองแขวงจำปาสักเนาะซึ่งว่า
เหตุผลในการเลือกก็คือว่าเมืองดังกล่าวนี่จะมีความแปรปรวนทางด้านสภาพภูมิอากาศเนาะโดยเฉพาะเป็นเรื่องของอาจจะมีความหลากหลายทางด้านฤดูและเนาะฤดูเนาะสมมุติว่ามื้อนึงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายๆช่วงจังหวะเนาะมื้อนึงฝนตกมื้อนึงลมแห้งเนาะมื้อนึงต่างๆซึ่งเป็นขอบเขตที่มีความเสี่ยงมีความเสี่ยงแล้วก็มีความเหมาะสมที่จะศึกษาค้นคว้าเนาะศึกษาค้นคว้าและสามารถเป็นแบบอย่างนั่นแหละแบบอย่างสำหรับการสร้างข้อเสนอในด้านนโยบายเนาะนะซึ่งว่าเมืองดังกล่าวนี่ก็จะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของแขวงจำปาสักเนาะอยู่ในเส้นแหว่งเนาะเส้นแหว่ง15นี่ประมาณนั้นซึ่งว่าเมืองดังกล่าวจะมีลักษณะพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ600หรือ 1,400 เมตรเนาะนะและจะเป็นเมืองที่มีความหลากหลายเนาะหลากหลายทางด้านภูมิอากาศเนาะแล้วก็พื้นที่ดินก็เป็นพื้นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นเมืองที่มีป่าฝนแล้วก็มีเรื่องชีวนานาพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์นั่นแหละเนาะแล้วก็เมืองดังกล่าวจะเป็นแหล่งของแม่น้ำหลายๆสายต่างๆที่เป็นจุดต้นน้ำและเป็นจุดแหล่งกำเนิดอยู่ทางเมืองปากซองเนาะจะสำหรับลักษณะเฉพาะเนาะลักษณะเฉพาะของการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศอยู่ในเมืองดังกล่าวนี่ว่าอยู่ในตารางตัวนี้เขาจะเบิ่งเรื่องของอุณหภูมิเนาะอุณหภูมิแล้วก็ปริมาณน้ำฝนแล้วก็ความชุ่มชื้นแล้วก็ลมต่างๆเนาะนะเพราะว่าปริมาณอุณหภูมิเฉลี่ยก็สิประมาณ19องศาเนาะ19องศาแล้วก็เฉลี่ยหลายสุดก็ประมาณ24องศาแล้วก็ต่ำสุดก็เป็น13องศาเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่เวลาช่วงที่เดือนร้อนที่สุดก็จะเป็นประมาณ32องศาเนาะนะซึ่งว่าเดือนร้อนสุดประมาณกลางเดือนเมษาหรือเดือนพฤษภาคมราวๆนั้นเนาะซึ่งว่าอุณหภูมิต่ำสุดหรือว่าหนาวสุดก็จะประมาณช่วงประมาณ-0.05เนาะจะมาช่วงเดือนธันวาเนาะเดือนธันวาแล้วก็เดือนมกราคมเราปริมาณน้ำฝนอยู่ในเมืองคือเป็นเมืองที่ว่ามีความหลากหลายทางด้านภูมิอากาศนะโดยเฉพาะปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยประจำปีก็ประมาณ 3,000 กว่ามิลลิลิตรเนาะแล้วก็มีของความมีความแต่ละเฮือจะมีเรื่องของว่าบางปีก็ฝนตกหลายบางปีก็ฝนตกน้อยนะแล้วก็เฉลี่ยปริมาณน้ำฝนก็สิประมาณต่อเดือนเนาะต่อวันก็สิประมาณหลายสุดก็สิประมาณ133มิลลิเมตรเนาะนะและความชุ่มชื้นเรื่องความชุ่มของสภาพภูมิอากาศจะประมาณ81%เนาะแล้วก็ลมเนาะแล้วก็จะเป็นเมืองที่ว่ามีอากาศหลากหลายแล้วก็จะมีลมเนาะซึ่งว่าความไวของลมจะประมาณ3กิโลเมตรชั่วโมงเนาะประมาณนั้นซึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนาะต่ำมันจะสมเทียบกับท้องถิ่นอื่นๆในสปป.ลาวเนาะนะและมันจะเกี่ยวข้องกับว่าความชุ่มชื้นเนี่ยกับเบิ่งสมเทียบเสด็จระดับชาติของสปป.ลาวเนี่ยนะความหมายคือว่าเฮาเอาตัวเมืองดังกล่าวนี้มาสมเทียบใส่ว่าเส้นของประเทศเฮาหรือว่าความอัตราเฉลี่ยของสปป.ลาวเฮาแล้วก็มาเบิ่งว่ามันมีความแตกต่างน้อยหลายส่าใดเนาะอันนี้ก็ลักษณะพิเศษของสภาพภูมิอากาศอยู่ในเมืองดังกล่าวนั้นเนาะครับแล้วบัดนี้ลักษณะเฉพาะด้านเศรษฐกิจสังคมเนาะสังคมของเมืองปากซองแขวงจำปาสักเนาะซึ่งว่าประชาชนที่ว่าประกอบอาชีพอยู่ในเมืองนั่นก็สิว่า92%นี่แม่นชาวเกษตรกรนั่นแหละเนาะชาวเกษตรกรที่ว่าทำการผลิตนั่นแหละนะนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของอุตสาหกรรมเนาะอุตสาหกรรมนี่ประมาณ 7% แล้วก็เรื่องของการบริการอย่างต่างๆนี่เนาะนะแล้วก็อาชีพหลักของประชาชนอยู่ในเมืองปากซองนี่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการปลูกขนาดเนาะการปลูกฝังโดยเฉพาะเป็นเรื่องของการปลูกกาแฟเนาะการปลูกผักกับการปลูกข้าวหมากไม้เนาะแล้วก็การปลูกพืชต่างๆเนาะซึ่งรวมประมาณ 73% เนาะแล้วก็จึงประกอบมีเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เนาะการเลี้ยงสัตว์และการประมงต่างๆเนาะแล้วก็เรื่องของอาชีพรับจ้างแล้วก็การดำเนินธุรกิจอื่นๆตัวนี้เนาะอันนั้นก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของอาชีพเนาะซึ่งว่าประชากรในเมืองปากซองแขวงจำปาสักมีประมาณ 42,000 คนเนาะนะ
แล้วก็ซึ่งก็ประกอบที่ว่ามีหลากหลายชนเผ่าหั่นแหละเนาะหลากหลายชนเผ่าแล้วก็รายได้ของเขาเจ้าหันเฉลี่ยแล้วผู้หนึงประมาณ15ล้านกีบเนาะสำหรับรายได้ GDP ต่อของคนอยู่ในเมืองปากซองแขวงจำปาสักเรียกว่าก็สิประมาณ$1,912 US เนาะอันต่อคนต่อปีอันนั้นเนาะซึ่งเฮาเบิ่งสมเทียบกับอัตราความทุกข์ยากกันถ้าว่าประชาชนนั้นมีรายได้เนาะต่ำกว่า$1ต่อคนต่อปีคือว่ามีความทุกข์ยากเนาะซึ่งว่าอัตราความทุกข์ยากแห่งชาตินี่ก็คือพวกเฮาได้กำหนดอยู่ในว่าด้วยความทุกข์ยากนั้นเนาะอันนั้นโดยเฉพาะมันเรื่องเขาว่าคันหาอยู่ในตัวเมืองเนาะคันหาผู้นึงนี่มีรายได้ต่ำกว่า240,000กีบต่อคนต่อเดือนหมายถึงว่าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่ทุกข์ยากเนาะสำหรับชีวิตอยู่ชนบทก็สิประมาณ180,000กีบเนาะอย่างประมาณนั้นตามคำนิยามในเบื้องต้นจะสไลด์ต่อไปเด้อสำหรับการเข้าถึงน้ำดื่มสะอาดนะสุขาภิบาลและก็บริการสาธารณะต่างๆเนาะซึ่งว่าเมืองปากซองแขวงจำปาสักเขาเนาะว่าเรื่องการสมใช้น้ำสะอาดก็ถือว่าความเปอร์เซ็นต์สูงเนาะคือบรรดาท่านที่เห็นอยู่ในสไลด์ทางด้านซ้ายมือเนาะที่ว่าบรรดาน้ำเนาะแหล่งน้ำต่างๆที่ได้รับการปรับปรุงเนาะจะมีน้ำประปาอย่างต่างซึ่งจะกว่ามาส่วนใหญ่แหละประมาณ97%นั่นแหละเนาะ97%แล้วก็จะมีของเฮาการสมใช้น้ำสะอาดอย่างต่างที่ว่าบ่ได้รับการปรับปรุงก็จะมีเพียงแต่เกือบ 3% เท่านั้นซึ่งก็ถึงว่าเมืองดังกล่าวก็ถือว่ามีระบบเนาะระบบหรือการเข้าถึงสุขาภิบาลที่ว่าดีพอสมควรนั่นแหละนะแล้วก็การดื่มน้ำเนาะการดื่มน้ำการบริโภคน้ำต่างๆก็คือว่าการใช้น้ำดื่มตุกนี่ก็คือเกินกว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เนาะว่าเปอร์เซ็นต์นี่เขาเจ้าก็ได้รับการปรับปรุงเนาะซึ่งหลายกว่า 56% เนาะแล้วก็น้ำต้มอย่างต่างๆเนาะแล้วก็การนำใช้น้ำดิบอย่างต่างก็สิกว่ามาส่วนน้อยเนาะนะและการนำใช้วิธีเนาะวิธีคือว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกเรื่องของสุขาภิบาลนี่ก็ว่าเกือบ 60% ของเมืองหั่นน่ะเนาะแล้วสำหรับการเข้าถึงการบริการด้านสาธารณะอย่างต่างนี่พวกเฮาก็เฮ็ดได้หลายโดยส่วนเป็นเรื่องของว่าประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเนาะข้อมูลข่าวสารเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศเนาะนะซึ่งว่าจากการสำรวจเฮาก็จะมีประมาณ 46% เนาะนะแล้วก็ได้รับระบบเตือนภัยนะสมมุติว่าจะมีภัยระบบสัญญาณเตือนภัยอย่างต่างประชาชนก็จะรับรู้เนาะจากการแจ้งข่าวเนาะแจ้งข่าวของบรรดาอำนาจการปกครองบ้านในเมืองต่างๆเนาะแล้วก็จะมีระบบเตือนภัยเนาะระบบเตือนภัยเรื่องของการปรับตัวนั่นแหละเพื่อให้ได้ให้ประชาชนเขาเจ้าเนี่ยสามารถรับรู้ล่วงหน้าเนาะว่าอาจจะมีระบบการแจ้งเตือนเรื่องภัยน้ำท่วมภัยแห้งแล้งมันจะเกิดขึ้นเนาะแล้วนอกจากนั้นกับประชาชนได้รับการฝึกอบรมเนาะฝึกอบรมว่าให้เขาเจ้ามีความรู้ความเข้าใจหลากเนาะเกี่ยวกับการรับมือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศเนาะเพื่อลดพรผลกระทบเนาะผลกระทบทางด้านชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้าเนาะแล้วก็มีวิธีรองรับนั่นแหละนะแล้วก็จะมีเรื่องว่าการให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะเป็นต้นทุนจะมีเรื่องของการประกันราคาการผลิตของเขาเจ้าโดยเฉพาะในเรื่องของการประกันสินการผลิตทางด้านกสิกรรมและก็ทรัพย์สมบัติอย่างต่างๆนะและที่สำคัญหมายถึงว่าประชาชนอยู่ในเมืองนี่สามารถที่ว่าเดินทางไปรับใช้การบริการด้านสาธารณสุขเนาะเพื่อปูแปลงผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติเนาะจากการติดเชื้อศัตรูพืชระบาดหรือพยาธิต่างๆเนาะจะรวมเอาตัวนี้นะตัวนี้เป็นข้อมูลโดยพื้นฐานสำหรับการศึกษาคนขั้วเนาะเกี่ยวกับการเข้าการบริการด้านสาธารณะของประชาชนอยู่เมืองปากซองแขวงจำปาสักนั้นเนาะสำหรับตัวนี้นะตัวนี้เราจะเบิ่งภาพรวมเนาะภาพรวมเรื่องของผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศในระยะผ่านมาเนาะซึ่งว่าสไลด์ที่1เนาะสไลด์ที่1อันแม่นสไลด์นึงเป็นฟิกเกอร์ที่1น่ะเป็นแผนวาดที่1เฮาเบิ่งเรื่องของว่าปริมาณการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเนาะโดยเฉลี่ยเนาะสไลด์ตัวที่2ว่าเรื่องปริมาณการเปลี่ยนอุณหภูมิที่ว่าสูงสุดในระยะผ่านมาเนาะตัวที่3ก็ว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมันที่ว่าต่ำเนาะในระยะผ่านมา
เนาะและก็เรื่องของความรุนแรงเนาะความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศเนาะอันนั้นแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของปริมาณน้ำฝนเนาะในระยะมาแล้วก็ปริมาณน้ำฝนต่อวันเนาะต่อวันแล้วก็เรื่องของความชุ่มชื้นเนาะความชุ่มชื้นแล้วก็เรื่องของความรุนแรงของภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยส่วนเป็นเรื่องของลมเนาะลมน้ำท่วมเนาะศัตรูพืชระบาดเนาะแล้วก็ภัยแห้งแล้งอย่างต่างๆเนาะว่าตัวนี้มันเกี่ยวข้องว่าคันธาวาการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศหรือโดยเฉพาะอุณหภูมิของโลกเนี่ยเนาะของโลกที่เพิ่มขึ้นและจะมีผลกระทบต่อเขาเจ้าเนาะโดยเฉพาะเป็นเรื่องของมีผลกระทบต่อการผลิตเนาะการผลิตชาวเกษตรกรนั้นและก็วิธีการลงชีวิตของเขาเจ้าจะได้รับผลกระทบนี้นะเพราะว่าคันธาว่าสิ่งตัวนี้มันไปกระทบต่อผลการผลิตของเขาเจ้ามันก็หมายถึงเขาเจ้าสูญเสียรายได้เนาะรายได้หรือว่าเขาเจ้าจะกลับมาถึงกลายเป็นคนที่ทุกข์ยากแล้วเขาจะมีวิธีการในการรับมือกับตัวนี้อย่างไรเนาะและในตัวนี้อยู่ในเมืองปากซองครับสไลด์ต่อไปเนาะสำหรับกรณีที่ว่าในตัวนี้เฮาเบิ่งในสภาพภูมิอากาศเนาะภูมิอากาศที่ว่าแน่นอนคือบรรดาหันได้ฮู้คือข้าพเจ้าได้ว่าไปเบื้องต้นว่าในเมืองนี้หันมีการแปรปรวนทางด้านสภาพฟ้าอากาศหลายเนาะมื้อนึงมีฝนตกมีแดดออกมีลมแรงอีกนั่นเนาะนะอุณหภูมิเฉลี่ยนี่คือในช่วงอุณหภูมิเฉลี่ยเนาะซึ่งว่าในระยะพวกเฮาศึกษาคนควรแต่ปี1991หา2018เนาะนะตัวทำอิฐนี้เนาะเราห้องต่อมาว่าเรื่องช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงน้อยหลายคือสำใดเนาะคือยกอย่างว่าอุณหภูมิเฉลี่ยเนาะมีนนี่นะในช่วง20ปีผ่านมาประมาณ 19.2 องศาเนาะนะเรามีการเปลี่ยนแปลงไป-1.3 เนาะนะครับแล้วก็เฉลี่ยแต่ละปีประมาณ 0.037 ตัวนี้เนาะมีค่าเฉลี่ยของเนาะแล้วก็สำหรับภูมิอากาศที่ว่าช่วงเดือนที่ร้อนเนาะช่วงเดือนที่ร้อนนี่จะเป็นเดือน3เดือน4เดือน5นี่เนาะเขาจะเห็นว่าอากาศร้อนและอบอ้าวเนาะนะซึ่งว่าเดือน3นี่ค่าเฉลี่ยก็จะประมาณ19เนาะนะ19เดือน4นี่สิแม่น20อย่างต่างซึ่งเป็นอากาศร้อนที่อบอ้าวหลายเนาะนะแล้วก็ช่วงที่หนาวที่สุดเนาะช่วงที่หนาวที่สุดอยู่ในเมืองปากซองแขวงจำปาสักนี่ก็จะมีช่วงเดือนช่วงเดือนพฤศจิกเนาะเดือนพฤศจิกเดือนธันวาเดือนมังกรนี่นะคล้ายๆคือประเทศคล้ายๆคือหลายแขวงเลยเนาะหลายแขวงอยู่ในสปป.ลาวนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวเนาะซึ่งว่าอุณหภูมิจะต่ำเนาะอุณหภูมิต่ำก็หมายถึงว่าอากาศเย็นลงหั่นแหละเนาะอากาศเย็นลงนะซึ่งว่าแขวงตัวนี้ก็เย็นคือกันเนาะเย็นคือกันนั่นแหละแล้วก็จะมีแนวโน้มที่ว่าเย็นลงอีกเนาะอันนั้นสำหรับปริมาณน้ำฝนเนาะปริมาณน้ำฝนคือปริมาณน้ำฝนในแต่ละปีนี่คือข้าพเจ้าได้ว่าไปเบื้องต้นเนาะประมาณ 3,000 กว่ามิลลิลิตรเนาะนั้นแล้วก็ในช่วงที่ฤดูฝนตกหลายก็คือเดือน7เดือน8เดือน9นี่เนาะฝนจะตกหลายนะคือหาจะเห็นบรรดาตัวเลขใน800ปลายกว่ามิลลิลิตรเนาะนะแล้วก็ช่วงที่ว่าฤดูแล้งก็คือฤดูหนาวเนี่ยเนาะเดือน12เนาะเดือน1เดือน2นะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าปริมาณน้ำฝนอาจจะบ่หลายเนาะบ่หลายนะแล้วก็ช่วงอากาศที่ว่ามีความชุ่มชื้นหลายเนาะมีความชุ่มชื้นหลายอยู่ในเมืองดังกล่าวนี่ที่ว่าจะเดือน1เนาะเดือน1เดือน3เนาะเดือน6เนาะเดือน9แล้วก็เดือน11เนาะอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะพิเศษของเมืองปากซองแขวงจำปาสักเนาะส่วนในเรื่องของปริมาณน้ำฝนความชุ่มชื้นเนาะนะเจ้าต่อไปเนาะเจ้าแล้ววันนี้ภายหลังที่เฮาได้เก็บกำข้อมูลเนาะได้ศึกษาค้นคว้านะแล้วก็สามารถตีราคาโดยส่วนเป็นว่าผลกระทบอันนั้นเนาะผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศเนาะอันอยู่ในเมืองปากซองแขวงจำปาสักนี่เป็นกรณีศึกษาพิเศษตัวนี้เนาะว่าแน่นอนว่าพวกเขาจะเห็นเรื่องของสภาพผลกระทบเรื่องของระบบนิเวศวิทยาเนาะท่านจะเห็นว่าแม่น้ำแห้งเนาะน้ำแห้งแล้วก็กลายเป็นที่ว่าโดยส่วนเป็นเรื่องของการเพิ่มขึ้นของฝนเนาะการเพิ่มขึ้นของฝนมันจะเสาะเจือนบรรดาตะฟังนั่นแหละตะฟังเนาะตะฟังแล้วก็เกิดมีอันตะกะเนาะตะกะเลยเป็นอันที่ว่าสิ่งกีดขวางด้านเพื่อให้
มันเป็นสิ่งกีดขวางด้านนั้นระบบน้ำหันเฮ็ดให้น้ำในไหลบ่สะดวกเนาะไหลบ่สะดวกโดยส่วนแม่นเรื่องของบรรดาห้วยห้องหนองบึงเนาะแล้วก็สายน้ำลำธารต่างๆอยู่ในเมืองเนาะนะแล้วก็เฮ็ดให้มันมีน้ำมันแห้งเนาะน้ำมันแห้งแล้วก็ตื้นเขินขึ้นอีกเนาะตื้นเขินขึ้นนะและการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิในฤดูแล้งก็มาเฮ็ดให้พวกเขานี่โดยเฉพาะคุณภาพของดินนะคุณภาพของดินมันแห้งเนาะมันแห้งนะมันแห้งแล้วก็การปลูกฝังอะไรอย่างมันก็คือว่าบ่ได้รับผลบ่ได้รับคุณภาพดีเท่าที่ควรนั่นแหละเนาะโดยเฉพาะเรื่องของฤดูแล้งนี่นะและเฮ็ดได้ว่าการไหลเวียนของน้ำมันก็บ่สะดวกอีกเนาะบ่สะดวกเพราะว่าคือบรรดาจะนึกเห็นภาพเนาะว่าเวลาฝนตกหลายนะฝนตกหลายแล้วแม่เราน้ำมันยึงขึ้นแล้วมันท่วมนะแล้วมันก็ไหลโซเจือนต่างๆไปหมดเลยนะเนาะมันก็บ่เหลือหยังนะบ่เหลือหยังแล้วก็เวลาแล้งกันแล้งแห้งๆเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ว่าประชาชนนี่คิดว่าทำการผลิตที่ยากอะไรยากกันเนาะนะโดยเฉพาะเป็นเรื่องของเวลาน้ำลดลงนี่ก็จะแห้งเนาะแห้งนะแล้วก็จะเห็นเป็นโคลนนะเห็นเป็นโคลนแล้วก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพเนาะสุขภาพและสัตว์เลี้ยงของประชาชนนั่นแหละนะประชาชนนั่นเนาะโดยเฉพาะของระบบนิเวศวิทยาการปลูกพันธุ์ต่างๆเนาะอันนั้นมันก็บ่ได้รับคุณภาพดีเท่าที่ควรนั่นแหละเนาะเพราะเฮาขาดแคลนน้ำได้ขาดแคลนน้ำจากภัยแห้งแล้งตัวนี้เนาะเพราะมันมีผลมาจากการเสื่อมโทรมของระบบนิเวศวิทยาเนาะนะจับสไลด์ต่อไปจับลาตัวนี้ผลกระทบเนาะผลกระทบต่อหน้าดินนะความอุดมสมบูรณ์ของดินนี่มันก็จะผลกระทบเนาะที่ว่ามันแห้งแล้งมันพัดฝุ่นต่างๆออกไปเนาะนะอุณหภูมิมันซึ่งว่าในฤดูแล้งให้มันจะแก่ยาวขึ้นเนาะจะแก่ยาวแล้วฤดูฝนมันจะสั้นลงเนาะสั้นลงนะและการเรื่องของการบูรณะซ่อมแซมก็คือว่ามันต้องใช้งบประมาณและใช้เงินหลายให้แหละเนาะสำหรับการที่จะฟื้นฟูระบบนิเวศคืนใหม่เนาะนะซึ่งว่าการคือดังทานฮู้เนาะว่าคันเว้าเรื่องความจำกัดหรือว่าข้อจำกัดทางด้านงบประมาณนี่พวกสปปลาวมันก็มีน้อยเนาะสำหรับคันถ้าเบิ่งอยู่ในท้องถิ่นอยู่แขวงอยู่เมืองมันก็แฮงมีจำกัดอีกเติมเนาะนะหลายเฮ็ดจังได๋คือว่าจะฟื้นฟูสิ่งนั้นก็มีความท้าทายใหญ่หลวงหลายเนาะโดยเฉพาะเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของใส่ของสัตว์เนาะสัตว์ต่างๆที่ว่าอาศัยอยู่ในหน้าพื้นดินนั้นแล้วก็สัตว์อาศัยต่างๆอยู่ในน้ำต่างๆโดยส่วนเป็นเรื่องกันระบบนิเวศวิทยามันเสื่อมเสียโดยมันพวกประชากรปลาเนาะประชากรปลาหรือว่าสัตว์ชนิดต่างๆนี่มันปริมาณจะลดน้อยถอยลงเนาะเวลาอากาศร้อนอบอ้าวมันก็จะตายและสูญพันธุ์นะเนาะตัวนี้โดยพวกขี้กระเดือนเนาะขี้กระเดือนหรือแมงไม้แมงต่อต่างๆสิ่งเหล่านี้มันจะน้อยลงเนื่องได้รับผลจากระบบนิเวศวิทยามันเสื่อมคุณภาพเนาะดินที่ว่าขาดคุณภาพและประสิทธิภาพเนาะและประชาชนก็บ่สามารถทำการผลิตได้ตามฤดูกาลเนาะแล้วก็เฮ็ดให้เขาเจ้านี่มีรายได้รายรับที่ว่าเสียงบประมาณตัวนี้หั่นแหละเนาะไปเสียงบประมาณตัวนี้ไปแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับว่าเฮ็ดให้ทายที่ว่าใหญ่หลวงหลายแล้วก็เป็นกระทบที่สำคัญเนาะจากสไลด์ต่อไปเนาะคือบรรดาฮู้บรรดาหารเห็นหมายถึงว่าการผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนเนี่ยเนาะเพราะว่าคือข้าพเจ้าได้ว่าไปเบื้องต้นว่าประชาชนอยู่ในเมืองเขาเจ้าทำการผลิตด้วยการปลูกฝังเนาะปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ต่างๆซึ่งว่าพืชพันธุ์จะปลูกนี่ก็จะมีหลักๆก็จะมีกาแฟเนาะกาแฟเป็นพืชเศรษฐกิจนั่นแหละเป็นพืชเศรษฐกิจและเป็นพืชที่ว่าเขาเจ้ามีรายได้เลยแหละครับจากการปลูกฝังสิ่งตัวนี้เนาะเพราะว่าบรรดาหารกับสิครับพูดเนาะว่าอยู่เมืองปากซองเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีค่าแห้งเรื่องของการปลูกกันฝังโดยเฉพาะในเรื่องของปลูกพืชมะขามเลียนบ่หรือว่ากาแฟต่างๆเนาะนะตัวนี้เนาะจะมีส่วนสำคัญเพราะว่าคันถ้าว่าระบบนิเวศวิทยามันเสื่อมโทรมเนาะเสื่อมโทรมมันบ่อุดมสมบูรณ์แน่นอนว่าคุณภาพดินมันบ่มีคุณภาพแล้วมันจะมีผลกระทบต่อการผลิตของเขาเจ้าเนาะตัวนี้เนาะซึ่งว่ามันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศเนาะและเฮ็ดให้ระบบนิเวศวิทยานี่เสื่อมโทรมลงเนาะ
แล้วก็วิถีชีวิตของประชาชนนี่ก็จะขึ้นกับการผลิตเด้คันถ้าเขาเจ้าบ่มีการผลิตบ่สามารถเฮ็ดการผลิตตามฤดูกาลที่เขาเจ้าเฮ็ดได้ปกติผ่านมาเนี่ยก็จะมีเกิดการเคลื่อนย้ายประชากรเนาะเข้าไปตัวเมืองต่างๆซึ่งว่ามันจะมีผลกระทบเนาะมีผลกระทบต่อเรื่องของว่าประชาชนภายในเมืองหั่นล่ะจะบ่มีแรงงานเดี๋ยวขาดเขินแรงงานที่ว่าสำคัญสำหรับการผลิตนั่นแหละก็ย้อนว่าพวกเขาได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาติบ่มีวิถีญาณเจ้าสไลด์ต่อไปนะเจ้าสำหรับเนาะผลกระทบเรื่องของการประมงและสัตว์เลี้ยงของประชาชนคือเนาะหั่นน่ะการแน่นอนว่าช่วงระยะเวลาของปริมาณน้ำนี่มันบกแห้งเนาะบกแห้งนั่นน่ะเพราะเขาเจ้าเลี้ยงสัตว์เนาะเขาเจ้าเลี้ยงสัตว์เขาเจ้าปลูกฝังเพราะว่าแน่นอนเขาเจ้าต้องได้นำใช้น้ำนี่แหละสำหรับการเลี้ยงสัตว์และปลูกฝังเนาะเพื่อว่าเพื่อให้เขาเจ้าหันสามารถทำการผลิตปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ได้เนาะอยู่ในโดยเฉพาะเป็นเรื่องของการเลี้ยงควายเลี้ยงงัวสัตว์ปีกเนาะสัตว์ปีกแล้วก็หลายๆอย่างเนาะคันถ้ามีผลกระทบตัวนี้กันนอนจะมีผลกระทบด้านเศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจของเจ้าเนาะเพราะรายได้หลักของเจ้าเป็นมาจากภาคส่วนนี้เด้การปลูกฝังเลี้ยงสัตว์คือเจ้าเว้าไปเบื้องต้นว่ากวมเอา70%กว่าของประชาชนภายในเมืองตัวนั้นเนาะแล้วก็เรื่องของว่าการเสื่อมโทรมของคุณภาพดินเนาะคุณภาพดินจะมีผลกระทบต่อเรื่องของแหล่งน้ำเนาะแหล่งน้ำอย่างต่างเนาะโดยเฉพาะเป็นเรื่องของประชากรของปลาเนาะประชากรของปลาและสัตว์และพืชอย่างต่างมันจะลดน้อยลงมันจะตายแล้วก็สูญพันธุ์ฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่หลวงนั่นแหละว่าเขาจะแก้ไขเนี่ยได้เพื่อช่วยประชาชนชาวเมืองปากซองนั้นจากการเสื่อมโทรมของระบบนิเวศวิทยานี้เนาะเจ้าสำหรับผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์สุขภาพของมนุษย์ก็คือแน่นอนว่าสมมติอยากให้น้องสั่งรวมเข้าหน่อยนึงเนาะย่อเข้าหน่อยนึงเวลาพอสมควรการเปลี่ยนแปลงของสภาพตัวนี้ก็จะมีผลกระทบต่อประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของพวกประชาชนได้รับผลกระทบหลายนั่นแหละเนาะโดยเฉพาะเป็น 5,000 กว่าคนซึ่งกว่าประมาณ33กว่า%ตัวนี้เนาะแล้วประชาชนก็ได้รับผลกระทบจากพยาธิต่างๆโดยเฉพาะเป็นพยาธิท้องเนาะพยาธิท้องพยาธิอหิวาแล้วก็พยาธิโรคผิวหนังอย่างต่างๆเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะนะเจ้าสไลด์ต่อไปเนาะเจ้าแล้วสำหรับอุณหภูมิเฉลี่ยก็คือข้าพเจ้าได้อธิบายไปอยู่ในเบื้องต้นเนาะคันถ้าว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะเฮ็ดให้ความผันผวนของอุณหภูมิแล้วก็จะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาเนาะแล้วก็มีผลกระทบต่อประชาชนอยู่ในเมืองปากซองนั้นเจ้าแล้วสำหรับเนาะผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศต่อระบบนิเวศวิทยาก็คือเนาะข้าพเจ้าได้ว่าเบื้องต้นว่าได้รับผลกระทบจากการเลี้ยงสัตว์เนาะวิถีชีวิตเนาะแล้วก็คุณภาพของดินเนาะแล้วก็บรรดาสัตว์สาวาสิ่งที่อาศัยอยู่ในหน้าดินและแม่น้ำหันเนาะที่เฮ็ดให้ปริมาณน้ำมันมีน้อยเนาะมีน้อยแล้วก็ฤดูแล้งก็แก่ยาวขึ้นฤดูฝนก็เกิดภัยน้ำท่วมเนาะภัยน้ำท่วมแล้วจะมีผลกระทบว่าจะมีศัตรูพืชระบาดเนาะแล้วก็พื้นที่ดินเนี่ยก็จะมีความเสื่อมโทรมเนาะเสื่อมโทรมและบ่มีคุณภาพเนาะตัวนี้คือผลกระทบหลักที่สำคัญเลยเนาะเจ้าสไลด์ต่อไปเลยเนาะแล้วก็มีผลกระทบที่ว่าคือข้าพเจ้าไปเบื้องต้นก็คือเรื่องของ biodiversity เรื่องระบบชีวนานาพันธุ์เนาะและมีผลกระทบต่อสัตว์ต่างๆหั่นเนาะจะไล่ต่อไปเลยเนาะสำหรับวิถีชีวิตของประชาชนก็แน่นอนว่าคือข้าพเจ้าได้ว่าเบื้องต้นเนาะว่ามีผลกระทบต่อการผลิตการดำรงชีวิตเนาะสุขภาพของมนุษย์เนาะและก็รายได้ของประชาชนนั้นเนาะโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจสังคมเนาะซึ่งมันมีความสำคัญต่อประชาชนที่เขาเจ้าทำการผลิตนั้นการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เนี่ยต่างๆเนาะต่อไปเลยเนาะสำหรับวันนี้เราจะมีวิธีการแนวใดเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญหลายโดยเฉพาะในเรื่องของว่าพวกเขารู้ว่าการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกเนาะมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศเนาะแล้วก็มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชนโดยการผลิตและภายหลังที่ศึกษาค้นคว้าเนาะคิดว่าสปปลาวเฮามีนโยบายเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของการ
ปลูกป่ารักษาป่าไม้เนาะการปลูกป่ารักษาป่าไม้ในการวางแผนฟื้นฟูการปลูกไม้คืนไม้เนาะว่าเขาจะมีบรรดาโครงการหรือแผนงานต่างๆที่สนับสนุนเนาะและการสร้างชลประทานเนาะการสร้างชลประทานในการระบบกันน้ำต่างๆเนาะเพื่อให้ประชาชนเขาเจ้าสามารถทำการผลิตในช่วงฤดูการผลิตได้เนาะและเรื่องของต่อมาเนาะปองเขาเจ้าเรื่องการปรับปรุงเนาะการปรับปรุงน้ำที่สะอาดเนาะน้ำที่สะอาดแล้วก็น้ำเขาได้รับการสิว่าแล้วควรประกันให้นะประกันเพื่อเขาเจ้าใช้น้ำและมีผลดีต่อสุขภาพเนาะและก็โดยเฉพาะเรื่องสุขาภิบาลเนาะและก็สุขภาพของคนท่านเนาะเป็นนโยบายที่สำคัญเนาะและที่สำคัญคือเขาเฮ็ดใดสร้างระบบพวกนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันเนาะป้องกันและเฮ็ดให้ประชาชนอยู่ในห้องที่เนี่ยสามารถดำรงชีวิตได้อยู่ได้แล้วก็สามารถทำการผลิตได้ในช่วงฤดูการผลิตเนาะฤดูการผลิตเพื่อหลีกเลี่ยงการเคลื่อนย้ายสู่ตัวเมืองเนาะสู่ตัวเมืองซึ่งว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงานเข้าสู่ตัวเมืองนั้นเนาะและเฮ็ดให้เมืองต่างๆหันว่าขาดแคลนอยู่ในเมืองขาดแคลนเรื่องแรงงานสำหรับการผลิตตัวนี้เนาะตัวนี้ก็คิดว่าเป็นผลการศึกษาเนาะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศอยู่ในสปป.ลาวแล้วก็นี้ศึกษากันหมายถึงว่าเมืองปากซองแขวงจำปาสักเนาะการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศที่มีผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาเนาะการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมเนาะการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประชาชนอยู่ของพื้นที่กรณีศึกษาเนาะสำหรับตัวนี้ก็สิเป็นข้อเสนอทางด้านนโยบายเนาะแน่นอนตัวนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญอีกโดยเฉพาะในเรื่องของว่าการสร้างความเข้มแข็งสำหรับการจัดตั้งปฏิบัติการบูรณะในการปลูกป่าคืนใหม่หั่นแหละเนาะแล้วก็สร้างความเข้มแข็งด้านว่าการผลิตกสิกรรมเนาะให้มีความมั่นคงและรับประกันหั่นแหละเนาะเพื่อว่าลดผลกระทบจากเรื่องของความสูญเสียทางด้านสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศวิทยาต่างๆเนาะแล้วก็สร้างความเข้มแข็งว่าเฮ็ดได้พวกเขาจะมีระบบหรือการสร้างสิ่งที่รองรับในโดยเฉพาะเรื่องของการนำใช้น้ำดื่มสะอาดเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อพยาธิต่างๆนอกจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากระบบนิเวศวิทยาที่เสื่อมโทรมนั้นนะและก็มีเรื่องของว่าการเฮ็ดใดให้ประชาชนเขาเจ้ามีความรับรู้และเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศและจะมีวิธีรองรับแนวใดเนาะและที่สำคัญคือว่าการศึกษาคนขั้วตัวนี้เนาะสามารถที่เป็นหนึ่งในผลการศึกษาคนขั้วที่ว่าสามารถช่วยประชาชนเนาะอยู่ในสปป.ลาวนั่นแหละคือให้มีความรู้เข้าใจและสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศเนาะนะสำหรับบทการนำเสนอบทการศึกษาคนขั้วครับเจ้าก็สิมีประมาณนั้นเนาะครับเจ้าก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะมีความคิดความเห็นหรืออย่างต่างๆที่เป็นการแลกเปลี่ยนสนทนากันเนาะเจ้าผมเข้าใจเข้าใจสมบัติที่ได้เสนอบทที่น่าสนใจหลายอันนี้ก็เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาของสปป.ลาวของพวกเขาซึ่งพวกท่านก็ฮู้ดีแขวงจำปาสักโดยเฉพาะเขตเมืองปากซองนี้มันเป็นเขตภูเพียงบริเวณเป็นเขตที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดฉะนั้นผ่านการศึกษาคนขั้วในกรณีศึกษาของการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศนี้ในระยะที่มีอุณหภูมิสูงกว่านี้อยู่เขตที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศสปป.ลาวก็ยังมีผลกระทบฉะนั้นพอเราเห็นได้ว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดมันกระทบไปในขอบเขตของทั่วโลกเนาะฉะนั้นต่อกับ2บทของท่านอาจารย์ Professor ดร.แฮ่และก็ทางสายสมบัติได้เสนอนั้นเชิญบรรดาท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาในมื้อนี้ประกอบความคิดความเห็นหรือว่ามีคำถามเจาะยิ้มเจ้าขอเชิญจะมีท่านไหนบ้างเชิญเลยเด้อโอเคเชิญท่าน Professor เชิญYeah, thank you for this very nice and interesting presentation, and it shows that not only Germany is affected, but also Laos. I have basically 2 questions. The first question is,
how is this problem discussed in the area? Is the population discussing the ecological change, or is there no, let's say, debate about that? That would be my first question. Do the population just accept it and migrate or whatever? That's my first question. The second question is, you also presented a case study of industrial policy, yeah, with forest protection, irrigation, trying to find new markets. The most difficult task when you have such a project is that such a whole pocket of policy, so to say. The question is, how is it coordinated? Is it, do you have a good coordination mechanism that, let's say, that different ministries come together? Do we have one lead ministry? Are local institutions involved? What is the role of the central government? Because I think the approach is very good. The industrial policy approach is suitable for that area, but the implementation is always very tricky. So maybe you can explain a little bit how this is implemented. Thank you. เจ้าเสนอบรรดาท่านที่มาจากแขนงการที่เกี่ยวข้องมีคำเห็นช่วยตืมเพื่อหนึ่งจุดนี้ก่อนสมบัติจะมีคำเห็นตอบกับท่านโปรเฟสเซอร์ข้าพเจ้าเห็นมีหลายภาคส่วนจากแขนงการสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีของหลายภาคส่วนจะมีภาคส่วนใดที่สามารถประกอบคำเห็นต่อคำถามของท่านโปรเฟสเซอร์สิ่งแวดล้อมเนาะเพราะเรามีสิ่งแวดล้อมเจ้าเซินมีท่านไหนบอกทางห้องประชุมเพิ่นจะเห็นจอรวมแล้วจะเห็นผู้ใดยกมือเนาะก็ทางห้องประชุมเปิดไมค์ให้เลยก็ได้ข้าพเจ้าบ่เห็นเนาะเห็นแต่จอใหญ่ระยะรอท่าเสนอสายสมบัติมีคำเห็นตืมใส่กับกรณีตั้งปัญหาของท่านโปรเฟสเซอร์เลยก็ขอบใจเนาะโปรเฟสเซอร์แฮสำหรับคำถามหรือว่าจุดบทเรียนสำหรับการแลกเปลี่ยนเนาะตัวที่ว่าประชาชนหันว่าเขาเจ้ามีการปรึกษาหารือกันอย่างใดเนาะสำหรับการแก้ไขหรือการรับมือกับปัญหาตัวนี้เนาะแน่นอนว่าตัวคำถามที่1เนาะคำถามที่1กับคำถามที่2นี่มันจะเกี่ยวพันกันเลยเนาะโดยเฉพาะเป็นเรื่องของว่าแน่นอนพวกเขาจะมีสายตั้งเนาะสายตั้งสายควงอยู่โดยเฉพาะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับปัญหาตัวนี้เนาะคันถ้าว่าเกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมเนาะตัวที่มันเกิดขึ้นจากภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ยจริงๆพวกเขาก็จะมีหลากหลายกระทรวงที่มีส่วนนั้นรับผิดชอบช่วยกันนั่นแหละนะแต่ว่ากระทรวงที่เป็นหลักๆก็จะเป็นกระทรวงด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วเขาเจ้าก็จะมีสายของเขาเจ้าอยู่ในห้องทิ้นซึ่งว่าแน่นอนว่าเรื่องของการจะตั้งปฏิวัติตัวจริงของเขามีบรรดานโยบายเนาะนโยบายต่างๆเพื่อผันขยายสู่ห้องทิ้นต่างๆเพื่อเขาเจ้าให้เข้าใจจุดศูนย์รวมของนโยบายของนั้นเนาะซึ่งว่าในการเฮ็ดตัวจริงนี่แต่การเฮ็ดตัวจริงก็จะมีภาคส่วนที่กระทรวงตัวนี้ได้ลงสนับสนุนให้ความรู้เนาะให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะเป็นเรื่องบทเรียนเนาะเรื่องของการปรับตัวของการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศนี่เนาะนะซึ่งว่าแน่นอนกับประชาชนนี่ก็ได้มีส่วนร่วมสำคัญเลยเนาะเพราะว่าก่อนนี้ศึกษาคนควบของเขาเนี่ยพวกเขาก็ได้ปรึกษาหารือนำเขาเจ้าเนาะแล้วก็เอาเขาเจ้ามาสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์แล้วว่าผ่านมานี่เวลาเขาเจ้าเกิดภัยพิบัติธรรมชาตินี่ทั้ง
บ่วงพักบ่วงรัดเนาะบ่วงฮักบ่วงรัดหรือฮักส่วนต่างๆนี่ได้ให้ความช่วยเหลืออย่างต่างๆใดๆเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการเป็นอยู่และการเยียวยาอย่างต่างๆเลยเนาะยกตัวอย่างว่าให้น้ำท่วมซึ่งว่าพวกเขาก็จะได้ช่วยเหลือเรื่องของบรรดาเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนาะที่ว่าระดมช่วยกันให้แหละเนาะเพราะว่าเวลาเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติตัวนี้ก็แน่นอนว่าคือมาดานprofessor แห่ก็สิได้ยินเนาะที่ว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ยลาวละอยู่สปปลาวแล้วจะมีหลายภาคส่วนมีระดมความช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือทางภายในนี่แหละทางภายในและก็ของเขาโดยส่วนเป็นเรื่องของปัจจัยต่างๆเนาะเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องยาปัวหายาต่างๆเนาะตัวนี้ก็เป็นกลไกที่สำคัญนั่นแหละเพื่อเป็นการนำเขาเจ้าเลยช่วยเหลือเขาเจ้าเนาะแล้วก็หลายๆก็ได้ให้คำแนะนำตัวนี้นะเกี่ยวข้องกับการจะตั้งปฏิบัติตัวจริงมีท่านใดอยากมีคำเติมบ่เจ้าเชิญท่าน professor แห่เมื่อกี้ข้าพเจ้าได้ยินเสียงแต่ว่าบ่มีผู้ใดเว้า Yeah, I have one more question. So this project is this research very interesting and also maybe interesting conclusions. Is there any exchange with foreign researchers, or I could imagine that also could be a good project for World Bank involvement, or maybe even from China experts. Is there any exchange with foreign researchers or any involvement? Because such a project can have a positive spillover and learning effects. ครับขอบใจเนาะสำหรับ professor แห่สำหรับคำถามตัวนี้เนาะแน่นอนว่าการศึกษาคนขั้วตัวนี้นี่พวกเขาก็ได้ร่วมมือกับตัวนี้พวกเขาได้ร่วมมือกับเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของด้านทุนเรื่องการคนขั้วทุนและการเรื่องของว่าด้านเทคนิควิชาการแล้วก็ที่สำคัญมันคือว่าบรรดาผ่านมาเขาเจ้าก็จะได้มีผลการศึกษาคนไข้เกี่ยวข้องเนาะซึ่งว่าเป็นประโยชน์ที่สำคัญหลายแหละเพื่อสมทบกับจุดประสงค์ของคนขั้วตัวนี้เนาะเขาจะเห็นซองวางตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะเอาไปศึกษาคนขั้วและมีผลการขั้วแล้วก็สามารถสนองเป็นข้อมูลทางด้านการขั้วและเป็นทางออกทางด้านนโยบายเนาะYeah, for example, is the World Bank involved, or do you have experts from China or other countries which are directly involved, so to say, or is this not the case? ในตัวจริงกันจากในตัวจริงกันการค้นคว้าเรายังมีติดพันกับการนอกจากเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางดินการพวกสถาบันของเรายังมีโครงการที่มีค้นคว้าการพัฒนาการเติบโตสีเขียวการพัฒนาแบบยืนยงการพัฒนายืนยงและเติบโตสีเขียวซึ่งโครงการดังกล่าวนี้มันมีการร่วมมือกับธนาคารโลกเนาะซึ่งว่าธนาคารโลกนี่ก็มีส่วนร่วมในการให้ทุนจำนวนหนึ่งแก่รัฐบาลแห่งสปปลาวหรือว่ารวมทั้งทุนการช่วยเหลือและก็ทุนการเงินกู้ซึ่งว่าอยู่ในกรอบของการร่วมมือนั้นก็จะมีการค้นคว้าเฉพาะลงลึกเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศข้าพเจ้าคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ท่าน professor แฮนได้เสนอว่าปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาของโลก
เพราะผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศนี้มันกระทบในขอบเขตทั่วโลกบ่ว่าประเทศที่เจริญแล้วหรือประเทศที่ทุกข์ยากด้อยพัฒนาคือสปป.ลาวซึ่งในตัวจริงนี้อยู่ในผลของการค้นคว้าพวกเขาได้เห็นว่าประเภทธุรกิจที่พวกเขาประชาชนลาวดำเนินการผลิตเพื่อรับใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของเจ้ามันส่วนหลายมันอยู่ในขอบเขตของการเกษตรกรรมประมงเนาะบททันนี้การผลิตแบบอุตสาหกรรมที่เป็นผลกระทบโดยตรงแก่สิ่งแวดล้อมในขอบเขตดังกล่าวแต่ถึงในแต่ก็ตามการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศมันได้กระทบไปขอบเขตทั่วโลกซึ่งในเบื้องต้นทางท่าน Professor ดร.แฮก็ได้เสนอเกี่ยวกับว่ามีประเทศใดๆมีส่วนประกอบหลักในการเฮ็ดให้อุณหภูมิของโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นพอเขาจึงเห็นว่าปัญหาดังกล่าวนี้เป็นปัญหารวมของโลกฉะนั้นผลของการค้นคว้าใดหนึ่งถึงจะเป็นบางเขตแคว้นหรือว่าเป็นเมืองใดหนึ่งโดยเฉพาะคือเมืองปากซองซึ่งเป็นเขตที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในสปป.ลาวมีผลกระทบแบบนี้ซึ่งปัญหาดังกล่าวนี้จะเป็นข้อมูลอันสำคัญให้แก่โลกของพวกเราให้รับรู้ว่าเขตที่เคยอุดมสมบูรณ์ที่สุดในสปป.ลาวยังได้รับผลกระทบแบบนี้แสดงว่าพวกเขายิ่งจะต้องได้เอาผลของการค้นคว้านี้ไปร่วมกับหลายแขนงการหลายภาคส่วนทั้งภายในและต่างประเทศท่านโปรเฟสเซอร์ได้เสนอว่าประเทศจีนข้าพเจ้าเข้าใจดีว่าจีนจะควรมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางดินฟ้าอากาศฉะนั้นแน่นอนในกรอบของรัฐบาลพวกเขาก็มีการร่วมมือมีการค้นคว้าร่วมกันแต่ในกรอบของสถาบันนี้พวกเขาก็มีการร่วมมือกับหลายสถาบันเนาะเช่นสถาบันค้นคว้าของจีนสถาบันค้นคว้าของสิงคโปร์ของไทยของเวียดนามและประเทศอื่นๆคิดว่ามันคำตอบส่วนหนึ่งให้แก่ท่าน Professor Dr. แฮบ่ Yeah. Let me ask one more question. I not long ago, few months ago, the Club of Rome, this is very old institution in the field of ecological debate. The Club of Rome presented the newest research. The vice president came. Event was in Berlin, so everything was presented, and more or less they told the same story I told, that there's urgent need to change behavior. And then there was also one representative from the German government, an advisory board, ecological advisory board. The government has an ecological advisory board, and that person argued we have a huge problem. The scientists tell us that the situation is really serious and very big actions are needed, but people don't want to change behavior. Let's say German people don't want to change behavior. They want to use the individual cars. They want to drive as much as possible. They want to fly to holidays to Spain. And he argued it's politically extremely difficult because people don't think about 200 years, what will happen in 200 years or 100 years, and the biggest problem is people don't want to change behavior. They're used to certain behavior, and I guess this is worldwide the same, and this is a huge dilemma. I guess maybe in Thailand it's also problematic, but I would say especially in democratic government systems, it's very difficult to implement radical changes because any party planning and doing that will not be elected. There was no solution, but I just wanted to report that guy from the advisory board
he had no solution for that. It's a real problem. Thank you. ข้าพเจ้าก็เห็นดีนำการเสนอของท่าน Professor ดร. แฮนซึ่งว่าที่จริงแล้วมันมนุษย์เฮาเท่านั้นเป็นผู้เฮ็ดให้ปัญหาทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นถ้าหากว่าพวกเฮายอมเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการดำรงชีวิตปัญหา2ปัญหาที่ท่านได้ตั้งขึ้นแต่เบื้องต้นว่าพวกเฮาต้องยก GDP เพราะต้องพัฒนา GDP เป็นตัวชี้วัดแล้วจำนวนประชากรของพวกเขาเพิ่มขึ้นบ่หยุดยั้ง2ปัญหานี้ก็คือสิเป็นคำตอบที่พวกเขาจะต้องได้พิจารณาขึ้นใหม่ว่าวิธีการคิดวิธีการดำรงชีวิตและวิธีการผลิตเพื่อความอยู่รอดเพื่อความสุขสมบูรณ์พูนสุขและอยู่ร่วมกับระบบนิเวศระบบอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมให้มีความพอดีสำหรับคนรุ่นนี้แล้วก็ยังเพียงพอและยืนยงสำหรับคนรุ่นต่อๆไปอันนี้พวกเราจะต้องได้คิดอย่างเลิกเซิงและอย่างมีการค้นคว้าและข้าพเจ้าก็เห็นว่าทางประเทศเยอรมันก็มีนโยบายส่งเสริมให้มีการค้นคว้าถือว่าเอาใจใส่ปัญหาการค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์เนาะการนวัตกรรมใหม่ innovation ใหม่ที่จะเฮ็ดให้ต้นทุนการผลิตที่จะเฮ็ดให้ประหยัดพลังงานประหยัดวัตถุดิบประหยัดสิ่งแวดล้อมและมีผลประโยชน์สูงสุดในการนำใช้แต่บางเทื่อคนเฮาก็ต้องลดผ่อนอาจจะได้กินน้อยลงหันใจน้อยลงแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้นสั่นพวกเฮาคิดว่าพวกเฮาจะอยู่บ่รอดถ้าว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นฮอด 2.3% นี่สิ่งที่พวกเฮาพิสูจน์ให้เห็นกับตาแล้วก็คืออยู่เขตเมืองปากซองเป็นเขตที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแต่ก็แห้งแล้งเป็นเขตที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดมีแต่ว่าเอาอีหยังทิ่มลงพื้นดินแล้วมันจะปงขึ้นมาเป็นหมากไม้ที่สามารถกินได้ในเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เขตคือทางท่าน Professor ดร. แฮได้เว้านำข้าพเจ้าแต่ตอนต้นของมื้อนี้ว่าอยู่เยอรมันบางแม่น้ำเรือบ่สามารถแล่นได้แล้วและประเทศฝรั่งบ่สามารถเปิดจักรพลังงานนิวเคลียร์ได้เพราะว่าแม่น้ำบ่มีน้ำแม่น้ำแห้งแล้งฉะนั้นเตาปฏิกรณ์พลังนิวเคลียร์ต้องการน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงและรักษาความร้อนฉะนั้นอันนี้นี่เป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาใหญ่ของโลกของประเทศที่เจริญแล้วและของประเทศที่กำลังพัฒนาแต่ว่าการที่พอตั้งคาดหมายไว้ว่า GDP เป็นตัวชี้วัดของการพัฒนา GDP เป็นตัวปลดปล่อยประเทศทุกอย่างออกจาก LDC แล้วพอเขามีการส่งเทียบระหว่างประเทศนอร์ทและประเทศเซาท์ซึ่งทุกคนจะต้องได้แข่งขันกันให้หลุดออกจากความทุกข์ยากและเอาตัว GDP เป็นตัวชี้วัดตัวนี้ครับพระเจ้าคือว่าพวกเขาต้องได้สืบต่อร่วมกันค้นคว้าแนะนำนักวิทยาศาสตร์จะต้องได้นำเสนอแนวทางใหม่เพื่อให้ทางภาครัฐสามารถกำหนดนโยบายที่จะเฮ็ดให้พวกเขาอยู่รอดเนาะและมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเส้นลูกเส้นหลานของพวกเขา Yeah, very good. I agree. ก็มีท่านอื่นอยากมีคำเห็นบ่ถ้าว่าบ่มีไผแล้วข้าพเจ้าก็สิขออนุญาตเปิดเวลาอันสมควรก็สิขออนุญาตปิดกองประชุมมีท่านใดอยากมีคำเห็นเติมบ่บ่มีเนาะโอเคซั่นก็อีกเทื่อนึงต่างหน้าให้คณะจัดตั้งกองประชุมสัมมนาถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของสุดสัมมนาวิทยาศาสตร์ทางออนไลน์ของพวกเราเวบินาร์ของเรานี้เป็นหัวข้อที่8ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญเนาะประธานก็บางท่านอยู่ในกองประชุมพวกเรานี่มันได้เข้าร่วมเบิดทุก8หัวข้อเนาะข้าพเจ้าได้ติดตามมันได้เข้าร่วมทุก8หัวข้อพวกเราข้าพเจ้าขออนุญาตทวนคืนหน่อยนึงหัวข้อทำอิฐที่พวกเราได้
มีการแลกเปลี่ยนบทเรียนนำกันแม่นเว้าเรื่อง social market economy เรื่องประวัติวิทยาในการเกิดขึ้นของระบบเศรษฐกิจตลาดสังคมของสสเยอรมันนั้นเนาะซึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่2นี่พวกเพิ่นได้จัดตั้งขึ้นเนาะแล้วเบื้องของเศรษฐกิจตลาดสังคมนี้มันได้เอาใจใส่ลักในแม่นเว้าเรื่องเอาใจใส่เรื่องสังคมเนาะความยุติธรรมในสังคมและการแบ่งและเรื่องปัญหาเรื่องแรงงานและสวัสดิการสังคมตัวนี้เนาะในระยะหลังๆมานี้พวกเราจึงเว้าเรื่องระบบนิเวศเพราะว่ามันเป็นมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนาะอันนั้นเป็นเรื่องหัวข้อที่2พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง finance market เนาะการพัฒนาตลาดเงินเนาะตลาดเงินตลาดทุนตลาดเงินของระบบกลไกเศรษฐกิจตลาดสังคมนอกจากนั้นพวกเรายังได้ครั้งที่3พวกเราได้สัมมนาเกี่ยวกับเรื่องตลาดแรงงานและการพัฒนาตลาดแรงงานอยู่สหพันธ์เยอรมันเนาะหัวข้อที่4มันพวกเราได้แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องการค้าต่างประเทศและการพัฒนาการค้าเสรีเนาะหรือว่าการค้าโลกปัญหาที่4มันการมีส่วนร่วมหรือว่าการดัดส่งของรัฐบาลต่อระบบกลไกเศรษฐกิจตลาดสังคมนั้นหัวข้อที่6แม่นพวกเราได้เว้าเรื่อง SME เนาะ SME อยู่ในสหพันธ์เยอรมันบทเรียนของเยอรมันนั้นซึ่งว่ายามใดสหพันธ์เยอรมันก็ยังถือว่า SME เป็นภาคส่วนเศรษฐกิจหลักที่ได้สร้างรวมยอดผลิตภัณฑ์ GDP และสร้างความมั่งมีความสมบูรณ์พูนสุขให้แก่เศรษฐกิจของสหพันธ์เยอรมันเนาะแล้วพวกเราก็ได้มีการแลกเปลี่ยนในกรณีของลาวหัวข้อที่7มันพวกเราได้มีการสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องการนโยบายทางด้านอุตสาหกรรมเนาะเทคโนโลยีและการพัฒนาการศึกษาอยู่ในกลไกเศรษฐกิจตลาดสังคมเนาะและมื้อนี้มันพวกเราก็ได้เว้าเรื่องผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะมันการแบ่งที่ผลกระทบดูผู้นี่เป็น8หัวข้อเนาะข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกเสียดายที่ว่าพวกเราจะได้ถึงระยะท้ายของสุดสัมมนานี้แต่ว่าในใดก็ตามหลังจากผ่านการประเมินข้าพเจ้าคิดว่าพวกเราอาจจะมีการเสนอตื่มอีกในการสืบต่อจัดกองประชุมสัมมนาวิทยาศาสตร์ในลักษณะนี้ผ่านออนไลน์เวบินาร์นี้และเอาหัวข้ออื่นๆที่ติดพันเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจตามกลไกเศรษฐกิจตลาดสังคมหรือว่าของลาวเฮามันกลไกเศรษฐกิจตลาดตามทิศสังคมนิยมโดยมีหลักเป็นผู้ดัดส่งอันนี้มันพวกเราก็มีการกลัวแล้วพวกเราก็มีการแลกเปลี่ยนการค้นคว้าของพวกเรากับประเทศเพื่อนมิตรเช่นว่าประเทศสปจีนประเทศสเวียดนามเนาะในอนาคตอันมอนี่พวกเราก็สิจัดทีมนักค้นคว้าเพื่อไปแลกเปลี่ยนบทเรียนอีกทีนึงเกี่ยวกับการพัฒนากลไกเศรษฐกิจตลาดสังคมของสเวียดนามประมาณนี้ฉะนั้นบรรดาท่านที่ได้เข้าร่วมของประชุมสัมมนาของพวกเราในครั้งนี้เนาะก็จะได้รับดังที่ท่านประธานเพิ่นได้กล่าวตั้งแต่ต้นท่านจะได้รับใบยั่งยืนในการเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ซึ่งถ้าท่านได้เข้าร่วมในหัวข้อใดมันจะมีการยั่งยืนหัวข้อนั้นและบรรดาท่านที่ได้เข้าครบ8หัวข้อก็สิมีการยั่งยืน8หัวข้อและพวกเราก็บ่มีหยังเนาะในนามคณะจัดตั้งในนามสถาบันวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจสังคมแห่งชาติในนามศูนย์ข้อมูลข่าวสารและฝึกอบรมในนามสถาบันค้นคว้านโยบายเศรษฐกิจสังคมข้าพเจ้าขอแสดงความขอบใจมายังท่าน Professor ดร. แฮเนาะที่ได้ให้การสู้ช่วยเหลือและให้การชิดสอนให้ข้อมูลพวกเรานับแต่ต้นตั้งแต่ปี2021พุ่นเนาะ2021เดือน11ปี2021เป็นครั้งทวีที่พวกเราจัดจนมาฮอดมื้อนี้เนาะถือว่าประมาณอยู่10เดือนเต็มเนาะท่านได้ให้ค
ผมเอาใจใส่และให้บทเรียนอันประเสริฐเนาะแก่นักสมรกรของเราแสดงความขอบใจมายังกองทุนฮันไซเดนหรือว่ามูลนิธิฮันไซเดนที่ได้ให้การสนับสนุนทางด้านทุนฮอนอำนวยความสะดวกทางด้านออนไลน์เว็บมีนาของพวกเขานี้แล้วก็อำนวยความสะดวกในการจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นรวมทั้งผู้แปลภาษาเนาะแล้วก็ขอแสดงความขอบใจท่านที่ได้เข้าร่วมเป็นนักแปลภาษาที่ดีเนาะบางครั้งก็มีการเสนอที่เว้าไว้เว้าบ่ชัดเจนแต่ตามการติดตามของข้าพเจ้าท่านได้ประกอบส่วนในการแปลภาษาเฮ็ดให้พวกเรามีความเข้าใจลึกซึ้งต่อเนื่องในที่พวกเราได้สัมมนาที่ผ่านมาเนาะแต่ข้าพเจ้าก็ทางนายคณะจะตั้งแสดงความขอบใจบรรดาท่านผู้เข้าร่วมนักสมนากรทั้งหมดเนาะที่ได้เอาใจใส่ทั้งฟังทั้งมีการประกอบความคิดความเห็นมีการเสนอมีการตั้งคำถามแล้วก็มีการนำเสนอบทที่ท่านพวกท่านค้นคว้าข้าพเจ้าหวังว่าทุกภาคส่วนยังจะสืบต่อเข้าร่วมกิจกรรมที่มีค่าตามที่พวกเราได้ผ่านมาอีกถ้าว่าพวกเราได้ซื้อสินพวกท่านอีกถึงหนึ่งเนาะฉะนั้นท้ายนี้ก็บ่มีอย่างไรข้าพเจ้าขออวยพรให้บรรดาท่านทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะสมหวังทุกสิ่งปรารถนาสำเร็จทุกหน้าที่เวียกงานอันสำคัญอันมีความหมายของท่านและขอให้พวกท่านปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของพยาธิโควิดรอบใหม่เนาะถือว่าอยู่ลาวนี่เป็นรอบใหม่อีกเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญขอขอบใจLet me just add a few sentences. So it was my honor to give this input here to tell a little bit about the situation in Germany and the debate. And I think the best what academics and also politicians can do is to discuss, to look what happens in different countries. So I think it's very rational for Laos to look around what happens in Germany, what happens in China, what happens in Vietnam, what happens in other countries, and then find the best own way. So if we contribute a little bit to such an approach, I think that this is really a good purpose. And I would like to thank also the whole team organizing this. This is a lot of work, and so I really appreciate that. Also, thanks the interpretation. That's also very demanding. So thank you for that. And yeah, thank you the whole team. And it gave me a lot of pleasure. Also the debates. So thank you very much. And I wish you also good health. And it was mentioned before, like in Bhutan, a lot of happiness, and happiness may be related to GDP, but not only. So a lot of happiness for all of you. ขอบใจอยากให้ทุกท่านเปิดกล้องเนาะถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงเป็นเธอสุดท้ายเนาะขอเชิญเปิดกล้องเด้อเปิดกล้องในเวลาจัก5 นาทีเปิดบัตรทุกคนปะไว้แล้วมันจะได้ถ่ายรูปร่วมกันขอให้ทั้งห้องเทคนิคห้องเลขาเพิ่นแคปรูปไว้ในเด้อแคปรูปไว้ในแล้วเขาอาจจะได้รอทานนิดนึงสไลด์ไปทีละอันเนาะสไลด์ไปทีละอันเอาเชิญถ่ายรูปเลยแล้วก็สไลด์ตื่มเลยเด้อเอาหน้าที่1มันสิมี4หน้าเนาะหน้าที่1สไลด์ต่อเด้อเจ้ากำลังมาเนาะกำลังมาหลายท่านกำลังขึ้นมันอินเทอร์เน็ตพวกเขาสร้างนิดนึงจำเป็นคันมันอินเทอร์เน็ต5G มันก็สิจวดเลยเนาะจวดเลยเจ้าทั้งฝ่ายเทคนิคตอบมาเด้อคันพร้อมแล้วบอกเด้อมันสิบ่ได้ยิ้มดนแขวแห้งแล้วเด้อ
กันบาทสุดท้าย1 2 3เบิ่งกันโฟกัสอยู่กล้องเด้อ เอาเบิ่ง 1 ฮอด 10เด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9เริ่มโอเคเนาะขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจเบ่ทุกท่าน ใจหมดทุกคนเด้อ โอเคบ๊ายบาย Okay, bye bye. Ja, Bye bye. wir kontaktieren nicht nochmal, ja, Professor Herr? Ich rufe nochmal an in ein Gruppe, ich rufe nochmal mit Karin und Non zusammen, ja? โชคดีเบ่ทุกท่านเด้อขอบใจหลายๆ